ใบชุบมาพร้อมยังเจมเข้าแล้วนะโดนโซตายก่อนเจมเข้ายังสวัสดีครับเพื่อนๆที่ดูช anel Star Next TV อยู่ขณะนี้เป็นการเก็บเรื่องของ Crusader ที่ดันให้ออกนะครับขอบคุณครับเอามาก็เด็กๆติดตามชมปะโอ้เด็กๆพึมขณะนี้ปาร์ตี้ต้องขอบคุณกิวตอมมินะครับที่มาช่วยกันเก็บเรื่องในวันนี้ประกอบไปด้วยน้าเต่าน้าจิ๊บน้องปาร์คแล้วก็น้องเจนนะครับเดี๋ยวนะจิ๊บเดี๋ยวหมู่ชื่ออะไรนะคนใหม่ชื่ออะไรนะเจบินชื่อบอลครับบอลเล่นครูสายไอ้นี่เบอร์โฮลี่เอจิสเต็งอะไรเด็กไปเลยครูสายการเอจิสเต็งเด็กใช่สายโฮลี่คอร์สมีตัวของกิมแล้วนี่ไงอ๋อครับก็มีหลายตัวเป็นแรเกมโอเคครับไม่ถามหน่อยมึงจะได้เล่นหรอมีกิมแค่คนเดียวหรอในกิลเนี้ยไม่ใช่เผื่อถ้าใครจะเล่นจริงๆก็ตัวไปเล่นก็ได้เพราะมันเป็นคนละไอดีแล้วกิลมันได้ตั้ง56คนออนไม่เต็มเลยน้องเข้ามาใหม่เขาอยากลองเล่นเองก่อนก็ให้เขาลองเล่นดูไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันไม่ไหวหรืออะไรก็ว่ากันคนละ3จอลองเล่นอะไรก็ได้เล่นเถิดแต่ว่าขอวิดเยอะหน่อยจะได้ไม่มึนไม่คือประเด็นนะคือเขาต้องหาของด้วยไงประเด็นอะไรเงินเท่านั้นสอบถามหน่อยอันนี้มีพี่นัทกดแชร์ดีมีคุณทรัพย์มากน้อยเพียงใดต้องถามก่อนเรียนจบแล้วโอ้นี่ปัจจัยเลยนะอะไรนะคุณทรัพย์นี่ปัจจัยเลยนะปัจจัยใช่ถ้าเกิดมีคุณทรัพย์ก็จะไม่เหนื่อยเท่าไหร่ถ้ามีคุณทรัพย์แนะนำเล่นไนท์เลยครับเนลมอมีโทรทัศน์เหรอคุณทรัพย์เรียนจบที่ไหนหรอบอลเรียนจบที่ไหนหรอเรียนจบแถวรังสิตเลยครับผมเรียนหลักสูตรอ๋อก็เรียนแบบมองเทพในรังสิตจบแล้วชื่อนั่งเอาค่ะชื่อนั่งกรุณาใช้คำพูดที่สุภาพเลยนะเด็กๆรับชมอยู่จะเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีเนี่ยถ้าเกิดแบบว่าอยากหาของเองอะไรเงี้ยก็เล่นครูแกะครูสายนี่เหอะเชื่อจันดิโฮลี่คอร์สอะเล่นครูถ้าเล่นครูโวมันหาไม่ได้นะของหายากมากเลยนะไม่มีตัวหาเลยมันเล่นไม่ได้เลยเนี่ยมันหาไม่ได้เลยแหละมันเป็นอาชีพที่ไว้บออย่างเดียวนี่หมดบูไป4,000 ขวัญเลยเนี่ยอาชีพแรกถ้าเล่นน่ะลองเล่นไนท์ดูนะพี่ว่าไนท์ธรรมดาเลยก็ได้ลองดูก่อนตังหาของหมดอะไรนะหมดเป็นแสนแฟนไม่มีปะโอ้ยโทรศัพท์มาเพลงแน่สีลมแน่ใช่ปะเนี่ยแอดเองไปลงวินโดว์ใหม่อย่างเนี่ยยังโอเคสตรีมมันต่อเลยนะครับผมเมื่อกี้โทษทีครับโทรศัพท์เข้ามาแล้วค่ะอะไรเดี๋ยวนะเมื่อกี้นี่คือเพลงของพี่นัทเหรออ๋อมีเพลงโทรศัพท์อีกเครื่องนึงสีลมแน่นอนดื้อไม่เคยเล่นนี่เจนัทอะตอมิกหรือเปล่าคะพี่นัทสตรีมเหรอใช่จ้าครับทำไมกิมอยากร่วมหรอไม่พี่นัทสตรีมนี่อยู่ใน Facebook ก็ตอมิกเข้าไปดูได้นี่กำลังออกทีวีทุกคนนี่ตอนนี้ทำอะไรกันครับของกิมไม่มีเก็บเลเวลจ้านี่น้องใหม่อยากมาเห็นว่าเขาเก็บเลเวลกันไงก็เข้าไปดูในสตรีมนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะSubscribe ก็มาโอมครับพี่โอมเนี่ยเอาไปตั้งขายดิ2,000นะต่อเดียวเฮ้ยอะไรวะน้าเต่า500ค่ะตัวน้าเต่าเติมแค่500แหมจะมาลงกำไรอะไรเยอะแยะถามจริงแจกกันเป็นหมื่น2,800ได้ไหมโอมไปไม่เอาแล้วต่อพี่โอมซื้อมายังซื้ออะไรแองทองไม่ใช้ใส่คาวิแทนโอมเล่นอาชีพอะไรวะมีคนเสนอ 1,999 บาทมีใครจะต่อไหมคะก๊อฟ2,800จัดไปเลย
ไอ้บุ๊ก200ไม่ได้ค่ะรำคาญไอ้บุ๊กไม่อยากพูดชื่อมัน เร็วสมนาคุณให้เปิดอีก50 ฟองเร็วเผื่อได้ปีกเร็ว เราลาก มีใครมาหลุดล้อ555โซลอสแอมเฟสเนี่ยคือใครอ่ะพี่แซมมาแล้วหรอ นี่ตอมอะไรเจม พี่แซมออกสตรีมเปล่าพี่แซมออกสตรีมไปเร็ว พี่แซมไปตีกอล์ฟ ตอม ของ 10 ไม่เก็บกันเลยไว้ของไม่เก็บกันเลยไว้เก็บของแล้ว ตอม10จ้าทำไมพี่เต่า โอ้จิ๊บลากมาอย่างเยอะ เมื่อกี้ตอนแรก เมื่อกี้ไม่เห็นกดโบไปรอบหนึ่ง นี่เล่นอยู่ที่ไหนกันบ้างครับ อยู่ ทั้งประเทศนะครับ อยู่ตัวประเทศ อยู่ทั้งประเทศอะครับ เป็น international ส่วน guild มากก็กรุงเทพอะจ้าก รุงเทพและปริมณฑลจ้า อ๋อครับ เดี๋ยวมานะลูกค้ามาเดี๋ยวเพิ่งเดินนะ ลาดกระบังสมุทรปราการนนทบุรี ปฐมนครปฐมมหาชัยพระราม2รังสิต แต่อยู่อีสานเยอะเหมือนกันนะ โคราช แล้วก็จะมีแก๊งโคราชหรือเปล่า เชียงใหม่ก็มีเชียงใหม่เชียงรายนนทบุรีป่ะพี่เจอ่ะ มีจันโอ้โห นนทบุรี คนที่แก่สุดก็คือนักเต้า ไม่ใช่ป่านุ่มแกกว่า ปานุ่มไม่นับเท่าไหร่ ตอนหนุ่ม โก้ ป่านุ่ม 47ป่ะ ป่านุ่มกับพี่โก้แกกว่าเว้ย พี่โก้แก่กว่า แต่เราแค่20อะนะสมองเงิน14บุ๊ก แต่เดโวมันก็เร็วนะทำไมพี่นัทเดโวไม่ขึ้นวะพี่นัทต้องกระชากก่อนเว้ย คืออะไรเดโวไม่ขึ้น ไม่เวลาบุกหน้าวะเวลาพี่นัทต้องกระชากลงมาก่อน ป้ากระชากก็ตายแล้วจ้า ไม่คือจังหวะไนท์โบรอบแรกถูกปะคือแบบตอนแรกเราเข้าไปไนท์โบรอบแรกใช่ป่ะพี่นัทก็เข้าไปด้วย แต่พี่นัทไม่ต้องโบไงพี่นัทเดินกระชากลงมาพอพี่นัทเดโวขึ้นได้เมื่อไหร่ครับ วิตัวนี้โคตรรวยมีทั้งโซลสตาร์มีทั้งเจนเทิลแมนโหโคตรรวย ตรงไหนวิหาย อยู่ พี่แรก แล้ววินี่ต้องใส่คาวิอะไร เฮ้ยมาแล้วโทษที รถไล่ ท็อปทาว คอกทาวเวอร์ อ๋อแต่เด็กมัน70เองอันนี้ มันไม่เกี่ยวกับเด็กเว้ยโอมใส่ท็อปทาวนี่มันเอารถดีเลย์อย่างเดียว เฮ้ย AB ไม่มีเลยวะขอ AB หน่อยสิ เอารถไล่มันจะ ปัก ดี กี้ กว่า คือยังไงก็ต้องท็อปทาวน์ เร็ว ได้ดิชั่นกันได้พี่ ใช่ มีได้ดูชั่นปะล่ะ แล้วใช่มันลดเลือดไม่ใช่เหรอ แต่กิมว่ามันไม่ต่างนะ ไม่ รถ ต่าง ไล่กับ ไม่ต่าง อันเนี้ยมันแค่5 เปอร์ลองไล่แข่งกันแล้วไม่ต่าง ไม่ แต่ว่า พี่ ราคานี่โคตรแพง พี่ไปอ่านอย่างนี้มาว่ามันมี2อย่างมันมีฟิกแคสกับลดไม่ฟิกแคสโดยอุปกรณ์ คือสแตทอะมันลดได้แค่ส่วนหนึ่งเว้ยอุปกรณ์ก็ลดอีกส่วนหนึ่งแปลว่ามันต้องใช้ทั้ง2อย่างเว้ยใช้ทั้งอุปกรณ์ด้วยกับสแตทด้วยเว้ย แล้วตัวกิมแพงปะ ใช่นะครับ แล้วตัวกิมแพง เดี๋ยว ปะ น้องๆที่ฟังสตรีมอยู่จะตกใจนะครับผม ไม่พี่นัทเขาจะแบบว่าถ้าใส่ท็อปทาวอ่ะมันจะลดไล่ของพิกแพสลงนะ มันมี2ข้างเลยมันมีค่าที่สแตทลดได้กับค่าที่อุปกรณ์ลดได้ สรุปจะไปดันยอดไหมมีพีทแล้วจ้า ใครอ่ะ พี่แบงค์ เอาแบงค์มา เล่นเปล่า แบงค์บีเบลอ่ะ ใช่ตีเปล่าพี่แบงค์ มึงถามแบงค์เขายังเขาจะตีเปล่าแบงค์บอกปลายๆได้จบเลย
พี่แบงค์ตีไหม เห็นในนั้นตั้งขาย 50M เนี่ย หมูแดงอ่ะ เขาไม่พูดอะ 40พี่ แล้วหมูกรอบ PM อ่ะ หมูกรอบประมาณอันนี้45 โรถ ครับครับพี่ว่าไงที่รัก ที่รักเมื่อกี้ไม่ได้ยินแล้ว แต่ตอนนี้ไม่ได้ยินแล้ว เมียบังคับปิดหูไว้ ใครมาโหลเลย พี่แบงค์ ไม่ได้ยินแล้วเนี่ย ก่อนที่แบงค์จะไปดันย่อนอะขอวีซ่ายัง ได้เล่นอยู่บ้าน รุนแรง พิซซ่าด้วยนะ ต้องถ่ายรูปเปล่าว่านี้กำลังจะไปดันย่อนนะอะไรเงี้ย กำลังไปดันย่อน พอ ต้องถ่ายชื่อคนในตีด้วยนะ เพราะว่ามีใครบ้างมีน้องเจมส์อะไรเงี้ย พี่รุดโอ้พี่โอม ครับ บอกไม่มีจุ๊บคนเดียวไปได้หมดอ่ะ อ้าวเอาว่าพี่จุ๊บทำไมอ่ะ เปล่าแซวมา ปังแล้วไม่เอบีพี่อ่ะ ช่วยคอยด้วยช่วยด้วย ไอ้ปั๊กมันไม่ AB ใครทั้งสิ้นอ่ะ โอ้ทั้งเอบีทั้งลาก มึงอย่ ทำหน้าที่ปะ มึงก็เป็นตัวดูเหมือนกันแหละไปดันย้อนเร็วปื๊ด ว่างๆก็โฮลี่คอร์สใส่เลยครับผม โอ้โหดันย่อนมันไม่ได้พี่จะอัพแล้วอีกนิดนึงนี่พี่เพิ่งกดคูณไปเอง ที่ลิงมาเนี่ยมันจะได้ เอาคูณเล่มนี้หมดก่อนดิ งั้นมึงเร็วนี่ไปแล้วมึงนึกไงเล่นวีเนี่ย วิพี่โอม อ๋อ พี่โอมไม่เล่นให้ อยากไปที่มันเป็นกึ่งมนุษย์แล้วมีปะ เมดูซ่า เมดูซ่ากึ่งมนุษย์เหรอวะ ใช่ เป็นเดมอน เดมอนนะเต่า น้าเต่านี่ไม่แน่เลย เดมอนเหรอ เออ การแรงปะเมดูซ่า แรงฮะ เมดูซ่ามันโดนสโตนเคิร์ดข้อเสียมันต้องมีโล่เมดูซ่าคนลากอ่ะ ไม่เขาเห็นเขาบอกใส่ไอ้นี่ก็ได้นะ ใส่เสื้อ ใส่เสื้ออีวิลได้ใช่ แต่ถ้าเซิร์ฟอีเดนใส่ไม่ได้ เอาเหรอ อีเดนใส่อี ที่พูดมาเนี่ยก่อนหน้านี้มีทุกอย่างเลยอะแต่หายไป เหมือนกันหายหมดเลย คนยืมหายหมดเลยแม่มด ตั้งแต่ อีวิล ตั้งแต่ดอทเอเข้าสิ่งก็กระจัดกระจายไปหมดเลยทุกสิ่ง บอลเล่นดอทเอหรือเปล่าบอล เล่นเป็นบางครั้งนะครับ โหดเปล่า ถ้าไม่โหดเราไม่รับเข้าตี ต้องลองดูอะครับ นี่ ดอทเอสองค่ะ เกมไม่ทำครับ เขาเรียก ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ แต่ว่าไม่ได้ก็พอเล่นได้ครับ เอาเรื่องว่ะ เขาได้เล่นแต่เขาเล่นได้ด้วย ตีกันทุกคืนค่ะ ตีกันเอ พี่ ง พี่แบงค์ตีปะเนี่ย กำลังส่งเรื่องทำวีซ่าอยู่อย่าเล่น พี่แบงค์เนี่ยก็ไม่ตอบแบบเนี้ย เขากำลังขอวีซ่าอยู่ ทำไมก็ เขาอยากคุยกับพี่เปล่า เขาจะไม่อยากคุยได้ไง กูเป็นเมียเขาอะไม่เขาแค่ไม่ดีปะ ใช่หรือเปล่า โหล ครับผม ได้ยินละ มึงคิดเองเองเปล่า ตอนนี้ไม่ได้ยิน พี่แบงค์ลองพูดดิ เอ้ยแบงค์มาตั้งเซนซิทีฟให้มันดังก็วะเวลามันโหลจะได้ยินไว้อย่างอื่นไม่ได้ยินเลย อ๋อไม่พูดได้แค่โหลๆไง เราพูดโหลอีกทีนึงดิ ก็2 โหล จริงๆอะไม่พี่แบงค์อะได้ยินเว้ยพี่แบงค์ไม่ได้เซตแน่เลย เก่งเวลไหนอยู่อะเก่ง ไม่ต้องยุ่งเลยปะ มึงอะไม่ต้องยุ่งเลยปะกูถามไอ้เก่งไม่ได้ถามมึง นี่พี่นัทสตรีมอยู่ไม่เห็นเหรอ จะพูดคำหยาบน้องๆดูอยู่ เอาพี่เต่าเมโซล่าตกไปเก็บ โอ้กูไม่โง่หรอกจ้ะ กูเก็บจบเลย เอามาหารด้วยนะพี่นัท ทุกวัน เจมส์ดิ ฉลาด ได้ยินแต่พี่แบงค์เหมือนแบบ ไม่ขาดหาย เหรอ ได้ยินแล้วเนี่ย ได้ยินแล้วชัดเวอร์ โอ้โหแม่งโหดอ่ะ เดี๋ยวไปหาที่ ตอนนี้อยู่ไฮออก เห็นแล้วเห็นใน
ห็นในไหนเห็นในไหน ทีม เป็นแฟนคลับเว้ยมีแฟนคลับแล้วเว้ย เสียงมันเหมือนขาด คือพี่แบงค์กดแล้วพี่แบงค์พูดแล้วพี่แบงค์ปล่อยเลย แบงค์เห็นในสตรีมใช่ไหมแบง เป ค์ ล่าไม่ได้ เป็นที่เน็ตป่ะ พี่แบงค์คงทำอะไรอยู่อ่ะ แบงค์เห็นในสตรีมว่ะมีแฟนคลับกูละ1 คน ฮัลโหล ผัดกับข้าวอยู่เหรอ ได้ยินไหม ได้ยินแล้ว แจ็คเสียแน่ แบงค์เห็นในไหนแบงค์ สตรีในกรุ๊ปไง โอ้โหมาแล้ว1 คนแฟนคลับกด subscribe ด้วยนะครับผม สับตะกัด พี่นัทเดโวพี่นัทต้องพกปั๊มเองด้วย ก็นี่มีปั๊มกูก็ปั๊มเองทุกวันนี้ บางทีฮิวมันฮิวไม่ทัน ก็เขาปั๊มอยู่ตลอดคุณเต่า ไอชี่รับหน้ากากเองว่ะรับไปทำอะไรอ่ะ ผมไม่มี ไอชี่คูเซเดอร์ไงไอชี่จะเล่ พี่ น แบง กู ค์เต็มให้อภัยแล้วพี่แบงค์พิมพ์ก็ได้ อันนี้ไงอัปเดตไม่ต้องอัปเดตเยอะไงใช้กัดเองเพิ่ม25 ได้ยินเหมือนแบบผมไม่มีพี่แบงค์พูดใกล้ๆไมค์ได้ปะแบบพูดติดไมค์แล้วหุ้นแล้วค่อยป ฮัลโหล ไม่มันไม่ได้เสียงเหรอ มันมาแค่หลงจริงๆว่ะ ถ้าผมเล่นคูเดอร์สาย AGI STR เด็กอะผมต้องอัพดาบ2 มือด้วยปะ อัพครับ คือพอเป็นครูสเดิมใช้หอกอะ ก็อัพ2 มือไว้ใช่ไหมครับ มันต้องใช้ ใช่ กดทูแฮนด้วยไง มือเดียวนี่ไม่จำเป็นใช่ไหมอัพแค่1ก็พอใช่ไหม อ่ะก๊อฟพูดที่ก๊อฟบอกเขา มือ ดิ เดียวสมควรอัพนะ เพราะว่าคูเซเดอร์ยังไงก็ต้องถือโล่ต่อไปอะ ไม่ยังไงมันก็ต้องอัพเล่นจ็อบ50อยู่แล้วถูกปะยังไงมันก็ต้องอัพอยู่แล้วอ่ะ อัพคู่เลยใช่ไหมครับ ใช่ โอเค เพราะอัพเอนดู1ก็พอ ไม่จำเป็นต้องเอาเอนดูเยอะ โอเคครับ โปรโวค่าเอนดู1ก็พอแล้วครับ เอาว่าได้เดโว3แล้วครับผมตอนนี้ มาแล้วนี่ไงดีเดล เขาไม่ แล้ว เล่นเด แล้ว โว แบบนี้ถ้าเล่นสายเนี้ยมันก็ไม่มีประโยชน์เวลาไปล่าบอสดิครับ พี่น้าชวนพี่แบงค์ดิ แบงค์อ ถ้า ยู่ไหน ล่าบอส ถ้าล่าบอสยังไงต้องเป็นมองครับ อ๋อ เอาอะไรไปอ่ะ เอาเดโวไปเดโว มันก็ไม่ทันอ่ะ เพราะว่ามันพวกนี้มันต้องต่อยเปิดก่อนอ่ะ อ๋อครับ แบงค์แกเวลอะไรเนี่ยแกแชร์ไม่ได้ 87แบงค์เอ้ยทำไมเวลขึ้น แชร์ปลั๊กไม่ได้ แล้ววะ แบงค์89นี่เห็นไหมจบแล้ว ไอ้ปักเนี่ยตัวปัญหา ครับ ไอ้แบงค์ต้องไอ้ปักต้องอีกเวลหนึ่ง นั่งตรงมอเนี่ยนั่งกิว วางไปกดมิราเคิลมาไป โอเคแป๊บนึงแบงค์อยู่นอกตีก่อน พี่แบงค์กดเร่งก่อนทีนึง ออกไปแล้ว ทีมงานอะตอมิกมากันเยอะมากเลยครับวันนี้ เพราะไม่มีอะไรทำอะครับ มีน้าเต่ากระเด้าลม มีคุณแบงค์ มีน้องเจมส์น้องปาร์คโอ้โห มากันเต็มหมด มีจังดุ่งด้วย มีผู้นำแมวอีกคน จะกินเดี๋ยวขึ้นไปทั้ง4เลย ผู้นำแมวไปแล้วป่ะ ผู้นำแมวอยู่ยังอยู่เนี่ยแถวนี้เนี่ยเมื่อกี้เห็นแล้ว ไม่ อ๋ ก็ อเดี๋ยวเอาให้ตัวพ่อค้าด้วยนะ ก็ไปขึ้น ไม่ คนไม่น้อยคน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปอนูบิสด้วยไง อ๋อ เดี๋ยวให้ไปเทคไปเทคไปชั้น4ชั้น5ก็ได้ไปเทคกันตรงนู้นเลย ผมจะขึ้นเลยพอดี เวล8กากานี่แชร์กับเวลอะไรได้ต่ำสุด 74 ปักเท่าไหร่แล้ว ใกล้ยัง 30 เปอร์ เอ้ยไม่นานอ่ะ โหยปักเมื่อก่อนขยันเร็วนะเดี๋ยวนี้ไม่ขี้เกียจนะ สุดๆอะ AB จะจิบดิปัก ไปให้ไอ้ตั้มมันดึงให้ อันนี้ขนาดตั้มดึงให้73เองเหรอ ดึงครึ่งวันนี้ เล่นแค่ชั่วโมงเดียวเอง ตั้มจะเล่นตอนตี4ตี5 อัพนะเจมส์ ฮะ อัพยัง เจมจะ7อ่ะ แล้ว 30 กี่คน อีก30เปอร์7แต่ข่อยปักมันเพิ่ง73อีกนิด มิลินมาโพสต์ว่าไม่เก็บเวลด้วย ดึงปัก นัดพร้อมยัง โอ้พี่ไม่ได้ดูไลฟ์สตรีมเลยพี่ผมออกมาเวลกันเลย เอาแค่เกมจิตก็ได้ ไอ้ตีมมีอะไรวะ เก็บเวลไงผมเก็บเวลอยู่ อะไรนะ โอ้ พี่แซมตัวพี่แซมถึงเวลอะไรแล้วเนี่ย ปักว่าไงนะน้อง เกินโนวิดเดี๋ยว12ยัง
พี่ปักพูดอะไรวะไม่ได้ ตอนนี้เวลอยู่ที่40ตังค์หมดคงอยู่เท่านั้นแหละ พี่แตมเนี่ยเขาตอนนี้มันเป็นเวลาแบบแน็กนันล็อกไทม์เข้าใจปะ ไม่มีปั๊มไม่มีคูณไม่มีอะไรเลย เอาตัวพี่คุณน่าจะบาร์เลยนะที่เปิดไข่อ่ะ AB หน่อยขอบคุณค่ะ อยากได้บูอ่ะใครมีบูแบบที่ไม่ที่เดียวได้มั่งวะขอนิดนึงนี่เดวโวหมด ไม่มีใครมีบูเดลทั้งนั้นแหละ พี่นัดเตะจุดหนึ่ง เนี่ยหมด หยิบมี หมด เห็นไห กำเนี้ยอีก10 นาทีปักอีกกี่นาทีหมด 28 เอาสักขวด3-4 ขวดพอ อ่ะ โอ้ย รอปักอีก ไม่ 28 เดี๋ยวคืนให้แล้วกัน ปักก็เดี๋ยวให้ คืนก่อน เวลกันเลยปักไปปักไปเวลบินก็ได้ โอเคค่ะ เพราะ ขึ้น ว่า ช้าก็บินเหรอ รอเวลปักมาก่อนก็ได้แล้วค่อยมาแชร์ เพราะว่านี่จะไป แต่จิ๊บเข้าได้แล้วมั้งถ้าปักไม่เนี่ย ใช่แต่ ไม่ แต่ตอน เอาตัวไอ้ปั๊บไปด้วยอยู่ดีอ่ะ จะได้ดึงไปด้วยกันมึงก็อีกแป๊บเดียวเองจะเป็นไรไปวะจะได้มีเพื่อนเวลจริงๆแล้วกูจะมีเพื่อนเวลกันเนี่ย 28 นาทีคูณหรือ แต่เราก็ไปก่อนได้นี่หรอ ไม่คือเข้าใจไหมว่าไอ้ปักมันเพิ่งจะ74แต่ว่าแชร์กับเจจิได้ต้อง77 อ๋อ ไม่ก็ไปดันย้อนแป๊บเดียว ให้จิบล่าแป๊บเดียว ก็เดี๋ยวพอเกม77นะแล้วก็เดี๋ยวเข้าดันย่อน แล้วก็แบบอัพตีดึงปักหนึ่ง ดึงปัก เออช่วยกันลาก จะมาต้องใช้โล่ไอ้เนี่ยคาริสเบิร์ก ไม่มีอ่ะดิ จะมีเจจิบเพราะว่าถ้าปัก74อ่ะพี่แบงค์เข้าตีได้แล้วเนี่ย เขาได้แล้ว ปักไปซื้อ HE มาไป ซื้อมาให้นี่มันกดได้ไหมไข่ ขายโอ้ยไม่ได้มันได้ยาก มีรักเงินเนี่ย ปั๊กมึงเอา 9M มาให้กูก่อนดีกว่ามา เดี๋ยวโอนทีเดียวเลยพี่กับพี่เจมา2 คนอ่ะ เดี๋ยวเสียงหน้าเต่าหัวเราะ เสียงหัวเราะมา ถ้าครูมินโวกูจะมาแล้วรีบโอน ผมเพิ่งไปซื้อเอ็มใหม่เนี่ยเงินหมดบัญชีเลยเนี่ยต้องไปต้องไปฝากอีกเนี่ย ปักไม่เสียพี่แบงค์ก็เสียตรงตูดดิ ตูดแบงค์ไอ้นี่ผมติงอยู่นะ ตูดเป็นตุ่มอะ ที่ตูดแบงค์อ่ะ เจนนี่แม่งเร็วมากให้จิ้มตูดแบงค์ แต่พี่แบงค์หล่อนะพีทเนี่ยพีทในเกมเนี่ยก็เหมือนตัวพี่แบงค์ตัวจริง นี่ พูดดี พูดดี พู พู ด ด ดี ดี เนอะ ผู้ดีก็ต้องเอามาทำเป็นเมียนะ ไอ้หนังสือคูณ EXP ในเมืองมันมีขายไหมครับ มีเป็นกล่องอ่ะแต่แพงอยู่อะมีเงินกี่เอ็มอะ ผมเพิ่งจะเล่นเอง อ๋อตรงนั้นก็ต้อง ตอนนี้เพิ่งเล่นอ่ะยังไงก็ต้องซื้อ M ก่อน ไหนก็ต้องเติม เพราะถ้าเราไม่เติมมันไม่ทัน ไม่เติมก็คูณ ลองเริ่มต้นที่อาชีพไนท์ก่อน ผมว่าไนท์มันสามารถหาตังค์เอง นัด ได้ นั แล้ ด วก็ ขวานเอาไปเจาะเอาไปเจาะ โอ้มีใครเขา ลอง เล่น เริ่มจากไนท์ก่อนดิ ยังไงไนท์ก็ต้องใช้ปั๊มอยู่ดีพี่ หันดีกว่าพี่ หันแท็บ ก็ เนี่ย ใช้ปั๊มอยู่ดีอ่ะอันดับแรกไงก็ต้องมีปั๊มก่อน ปั๊มกับปั๊มกับ EXP อะนะ ใช่ หันยิงไปเรื่อยๆไหนก็นั่น เริ่มต้นยากแล้วเนี่ย มันมีการเริ่มต้นหลายแบบรวบรัดหรือไม่รวบรัด ถ้าเรื่อยๆก็สบายๆเหมือนเล่นเซิร์ฟตอนนี้มันกำลังแบบ แต่ตอนเจมเริ่มต้นเองก็ไอ้นี่นะแต่พอมีของแล้วค่อยหาเองเอาเงินคืนเนี่ยเข้าใจปะแรกเราลงทุน ถ้าจะหาเงินในเกมคือต้องขยัน สกิมอยู่ไหนครับ มาก แบงค์เอบีหน่อยแบงค์ ต้องขยันแบบ โอเค ขยันเล่นดอทใช่พี่แบงค์ต้องรีบเวลตอนนี้เนี่ยจะเวลทั้งคืนเลยคุณ ผมรอตรงกลางนะ หลังวาร์ปอ่ะ
ใช่รวมเซิร์ฟถ้ารวมเซิร์ฟพี่ว่าคนเวลอาจจะเยอะกว่านี้เกินจะเวลยาก ไม่ต้องห่วงเยอะแน่ ป้ามึงก็สตรีมบอดี้ล่างดิ โหพี่เบลอะไรดูด้วย ถ้าพี่เดโวปักได้จะดีมากเลยอาจจะลากได้อันนี้เดโวไม่ได้ปักเวลน้อย ตอนนี้มึงจะเล่นสายอะไรเนี่ยสายวอลเลยนะ สายวอล มึงจะเอาวิด100เลยเหรอ วิทย์แค่8พอแล้ว กดยาเป็น90 มีสัก85นะสบายแล้ว รวม 80ก็ได้ 85 80ก็ได้ ก็มันบวกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอบ วก6มั้ง ก็เป็น ก็อยู่ไหนฮะ ครับล่ะ หลังวาร์ปครับ ตรงกลางหลังวาร์ปอะพี่เขานั่ง ก๊อฟเป็นอะไรแล้ววะก๊อฟ 57 แล้วก็จะไปลองอะไรก็ ตอนนี้มึงเล่นเองวะเหลือเชื่อ ก็โดนไข่ไป 8,000 9,000 ก็ต้องเล่นเองแหละ คือถ้าไม่โดนไข่ก็คง ใน ไปแล้ว หัวเราะมีน้ำตาอยู่ ไหน พี่แบงค์หัวเราะ ตะกิมไปลอง เดี๋ยวเอาปลาไปหน่อย ก๊อฟฟ้าเนี่ยไปเอาหนมเข่งที่บ้านนะไหว้เจ้าเอามาทอดขายไป อืม ขายสมทบทุน อันนี้อันเก่านะ โอเค กินปลานะ อยากกินหนมเข่งชุบไก่ทอด โอ้เบาอะต้อง800เลย จะจิ๊บปลาทางขวาจะจิ๊บ อาจจะจิ๊บเดี๋ยวมันพฤหัส ไปลองอนุ มันพฤหัสไปธุระพอ จิ๊บ ดี ปลาทางขวา กินเนื้อย่างแล้ว ปลาตะบะ ลองอนุบิ วันนี้นี่เช้ากลางวันเย็นคือกินปลาหมดเลย โอ้ยพูดถึงเราก็อยากกินหิว เดี๋ยวมันพฤหัสจะขึ้นกรุงเทพพอดีไป พี่ ธุ นา ระ ดาเนี่ยทำให้จิ๊บกินเนื้อเฉยเลยปกติไม่ค่อยชอบ ไม่ขึ้นแล้วกรุงเทพเกียดเบื่อ ไอ้แซดกัน2 หลังเหนื่อยไหมแตก2 หลังเลย หลังกินหลัง ขี้เกียจขึ้น ประสบการณ์นะ ไม่เข้าใจว่าทำไมอีบุ๊กมาชวนเล่นก็เห็นเล่นแล็กอยู่จะมาชวนเล่นอะไร ทำไมเป็นงั้นน่ะ เฮ้ยบุ๊ก โรคจิต เก็บเวลดิบุ๊กเก็บเวลคูเซเดอร์พี่ก่อนดิให้จอม50ดิ กำลังจะเปลี่ยนหอก เกมมึงเท่าไหร่ละ PSC แล้วไอ้นี่ ก๊อฟหนีก่อน พอลี่ทีแล้วป่ะ 8,000 โอ้ย3 ทีตาย4 ทีตาย 5พี่ ตัวป่าหนุ่มเป็นหมื่นนะ ไม่ป่าลมใช้ไฮด้ามันก็ต้องแรงขึ้น User joined your channel. นี่ถ้าเสกน้ำมนต์ให้มันจะแรงขึ้นอีกไหม มันออกโฮลี่อยู่แล้ว มันออกโฮลี่ คือประเด็นคือรวยไม่เท่าป่าหนุ่มแล้วแหละประเด็นบวก5พอ มาตะกิมชุบแล้ว พี่น้าได้บุ๊กตังค์ซื้อปั๊มแล้วพี่ จะขึ้นบวก5จะ เอาดิ จะขึ้นหรือชิวบวก พี่แบงค์ทำไมเห็นเต่าจ้าออนนะ ชิวบวก5ดีอ่ะ โอ้ต่อจ้าเวลดูเว้ยแอบเวลดูเว้ย PRW คือใครอ่ะ ไฟมันกำลังมาเลยอะ อ๋อรวมเซิร์ฟแล้วไฟมาเลยอะ และจักอ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะ ไฟยังไม่ติดใช่ไห ใค ม รคือ อันนั้นไฟมาอีเดน ไฟหมด เฮ้ยเร็วตัวเยอะ อันนี้คืออันเก่าใช่ไหมไทเดนนะเฮลเบนเฮลเบิร์กอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะเฮลแบนนะ สแปน ก็ไม่ยอม เอาเบิร์ด ไม่ลองให้ปักใช้ไอ้นั่นอ่ะไอ้ดาบพอแอคลองโฮลี่อ่ะแรงนะ ลืมหยิบมาด้วย แล้วเลเวลเท่าไหร่แล้วบอล บอลบอกว่า12 เอง บอลยังเลือกไม่ถูกจะเล่นอาชีพอะไรเลย ลองเลือกดูบอลไม่ซีเรียสหรอกจริงๆอ่ะลองเซิร์ฟดูก่อน อันนี้คือหอกเก่าใช่ไหม หอกเก่า เรื่องที่อยาก เดี๋ยวลอง เล่นอ่ะ ดูบิเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนอีกที พาลัดครูไซเดอร์ ถ้าอยากเล่นคูเซเดอร์ที่จริงถ้าจิตใจมุ่งมั่นเป็นคูเซเดอร์แล้วก็จัดการเลย ไม่เขาใช่ไงแล้วถ้าเราจะเล่นฟูลเดอร์แต่อันดับแรกคือ เดี๋ยวนะข้างล่าง บอลต้องช่วยตัวเองก่อนตอนแรกอ่ะ มันบอกช่วยมาตั้งแต่เด็ก เก็บ แล้ว เลเวลยังไง ผมช่วย ว่ะ ผมบอกแล้ว บอลบอกใช่ผมตั้งแต่เด็กแล้วพี่ วัน1แล้วช่วยตัวเองแล้ว หน่อยขึ้นแล้วหรอ โอ้โหเบาอ่ะประมาณ ต้องเบิกผมบอกว่ามีคำว่าดก
ทำไมมัน เบากว่าเยอะเลย ไหน ครับ ที่เราไม่ชื่อไม่คุ้นอยู่ในกิลด์เรา เพื่อนเจนุ่น อ๋อ พอลคือใครอะพอลข้างบนอะ มา พาววอลเกอร์เปล่า ผมไปออกสู่โลกกว้าง จริง พอลข้างบนมัน ๆ ตอนนี้เด็กกำลังดูเยอะนะ อย่าพูดที่อะไรที่มันส่อไปทาง18 บวก เดี๋ยวน้องๆจะแบบ ถามหน่อยเดี๋ยวตอนนี้มีคนดูสตรีมอยู่3 คนเนี่ยเด็กเยอะตรงไหน พวกเราหมดเลย คือเจมคนหนึ่งอะตัวเองอีกคนหนึ่ง แบงค์คน ต้องขายแอปก๊อฟ พี่แบงค์ ไข่ พี่ แล้ว กิมดูอยู่ปะ อะไรครับ ดูสตรีมพี่นัทอยู่ปะ ไม่ได้ดูครับ เกมธุร ตัว กิจ ตะกิมเต็งเท่าไหร่เชียบอสด้วย 80 เจอบอสด้วยเจอบอสด้วย เกมธุรกิจเจ๊งแล้วอ่ะขยันเล่นอย่างตรงนี้ จุดหน้าต่อครับ ธุรกิจเจ๊งแล้วเหรอเห็น ปากเนาะปาก ตอนนี้พี่โอม พี่ พี่โอมมี่ไปไหน ว่า พี่โอมแอบไปดักมูแล้วมั้งเนี่ย รอก่อนดิเล่นด้วยกันดิ ตอนนี้จะหมด5 ชั่วโมงละอีกกัมหนึ่ง5 ชั่วโมง ชั่วโมงเพิ่งจะ70 กว่านี่นะ เดี๋ยว4 นาทีหมดกัมแล้วเนี่ย เอาไงว่ากันเลย วิตามันเก็บยากขนาดไหนอะ แต่ตีดักมูล เอาตีดักมูลก็ได้ เพราะว่า1 วันจะได้ของ1 ครั้ง วันนี้ก๊อฟหมุนไปยังไง เฮ้ยไม่ได้แล้วอ่ะ ป๋าสั่งลุยใครวะ ได้ปีกหรือแองอ่ะ เลิฟชีคแก้มแดง เลิฟชีกันนิดนึง โอ้ยแพงนะน่ะ แกมป้าไปดันกันเถอะอีป้า เนี่ยหมดแล้ว3 นาทีหมดแล้ว แป๊บนึงอีกกล่องนึง ตอนนี้82 เปอร์อะ ตอนนี้เดโวพี่ได้3 คนแล้วสบายแล้ว พี่นัทครับพี่กดออโต้มันขึ้นขวามือไม่ขึ้น เต็มที่แล้ว อะไร 3 ตัว อะไร เต็มที่แล้ว5 ตัวเยอะไป น้าเต่าว่าอะไรน้าเต่า แต่จริงๆเอาแต่ว่ามันก็ต้องครบแต่ว่าในการวอลจริงๆ3 คนก็เหนื่อยแล้ว ไม่ตอนเนี้ยขอเลเวล90 89เหอะ ให้มันเลเวล99ได้ก็จบแล้ว หมดหน้าที่แล้ว ไม่พี่ต้องเล่นจอม50 เฮ้ย ผมแทงอนุบิสไหวแล้วอะเวล58อ่ะ โอ้โหถ้าอนุบิสคือต้องไม่สวนใช่ไหม ถ้ามันโจทีก็คือตายอ่ะ ดูทรงแล้ว ให้มันจูดีพี่เต่า แค่มันสะบัดไม้เท้าก็ร่วง พี่ แล้ นั ว ทเนี่ยตายแล้วเนี่ยพี่นัทเนี่ยจะตายแล้วเนี่ยอ่ะ อ้าว โมอยู่นั่นเลย ลื เอ ม อ ชุบแบงค์โทษมันหมดเวลา มันนี่หมดเวลา โมอยู่นั่นแหละโม หมดอะไรโดนตั้งนานแล้ว เอ้ย sorry จริงๆคือหลับ เปล่าพูดอยู่ ไม่หลับแล้วหมดเวลาหลับแล้ว ที่พูดคือละเมอ อยู่ไหนกันวะดูดิ จุ๊บมาแล้วว่ะจุ๊บ ฮะ จุกทางไทย ออกว่า อยู่ไหนคืออะไร มัน ตา ช่วยลากว่าล่ะ มันชอบติดเคิร์ดอ่ะกิม ติดเคิร์กก็น้ำมนต์ดีกอล์ฟ รีบมา เจมส์เนี่ยมีจุ๊บอีกคนแล้วไปลงดันได้แล้วนะ ไปดีปะ นี่ไงเป็นหัว ไปวะเนี่ย ทำไมไม่รู้จักพก มี น้ำ ตัว มน ดูด ต์ ตวงนะ อะไรดิ ไม่ได้ดูดไม่ได้ดูดเยอะไม่ได้ ตัวเดียวมึงก็เอาตัวที่มึงจะเวลมาเลย แล้วอีกตัวหนึ่งคือตัวอะไร ตัวพีท UAB หน่อย พีทมึงเทิร์นง่ายแบบไหมเอาตัวฮันมาเลย ให้มาลาก มึงก็เล่นพีนอกตี้ไปดี พีทนอกตี้นั่นแหละ UAB จะมาพี่แบบ ฮันกูไม่มีประโยชน์ฮันกูวิท99ทำเหี้ยไม่ได้ ก็พีทนั่งก็ฮันนั่งไปนี่ ได้จุ๊บวางแท็บได้ ไปลงดันกันวางแท็บเอาให้จุ๊บวางแท็บล้อมมาได้ ไม่ให้มันเข้าหลังอ่ะ ปลากับมอกัน กับมอ ทีหมดแล้ว เอาไปเข้า โอ ให้หม เค ด เดี๋ยวเราจะไปตะลุยดันยอนกันนะครับผม ตัว RD ไม่เข้าเหรอ หวยมันเจอบูลไลท์ดิ ก็แท็บดิแท็บเพนบิงนี่ มูลไลท์อะไรของมึง เจ๊บิงยังนั่งทำยาอยู่เลยเจ๊บิง ปิดเบอร์ ตอนนี้เลเวลเท่าไหร่แล้วบอล เบอร์24ครับ 24ปีไหนน่ะ ตีเห็ดกันเลยฮะ ห่วงจน50จน40แล้วนะ50 ตอนนี้ผมมาตีออกอยู่ โอ้ออกไหน คือออกส่งออกเขียว ออกเขียว เล่นอะไรเล่นอาชีพอะไรตอนนี้ ตอนนี้เป็นสวอร์ด บ อ อก ยู่ครับ ใครอ่ะ ส
สวอตเร็วเท่าไหร่24ใช่ปะ มอยปาร์ค 24 ครับ จะตายแล้ว ปักต้องอยู่จอปะปักเอ้ย เฮ้ย มึงคุยกับไอ้สบายยังวะ ใคร กูแกคนใหม่อ่ะ ยังคือใครอ่ะ ใครวะ อิน80กูแกนอิน80 ลบใหม่ลบใหม่ จักนี่คือใครวะจักอ่ะ พี่เจจิ๊บมามองบนนะ แกนไม่ออกไอ้เอ้ย เอาอันนี้ให้ อนุบิตัวละ20 เปอร์อะ หมูมามอบนพี่เดียหมู โอ้ครับจัดอนุมิตเลยเหรอ ไหวแล้วเนี่ย มา แป๊บนึงเอาของให้เป็ดนึง ปักอีกกี่เปอร์เจสซี่ ก๊อฟอนุบินไหวปะ 85เท่าพี่นัท ตัวหนึ่งอัพเลยวะเนี่ย ปักอีกกี่เปอร์เจสซี่ปัก 45 เปอร์ เดี๋ยวพี่แบงค์ก็เข้า เวลามันไล่วงเว้นนี่ต้องวิ่งให้ไวเลย ไอ้ไทยวงเว้นนั้นน่ะเป็นไนท์เต็มไนท์เวล90กว่ายังไม่ไหวเลย ไม่ไหวของผมตายอ่ะ ทันเดอร์สตอร์มันอ่ะ ต้องวิ่งจูอ่ะ ที่จริงชวนพี่แซมอยู่ป่ะพี่แซม จุ๊บเอาฮันไปแล้วก็แท็บรอบๆอ่ะแท็บหลังอ่ะไม่ให้มันมอนมันเข้าอ่ะได้อยู่นะ เนี่ยเดี๋ยวกูได้ไปรอเอาฮันไปอย่างเดียวนะ เอามา เอ้ยบัญชาสวรรค์มาแล้วว่าขอจดจำเป็นเพื่อนหน่อยสิบัญชาสวรรค์ เจอบัญชาสวรรค์ว่า นี่กินฟ้ากับ นี่มัน บัญชาสวรรค์ นี่มันคู่หูแล้วนี่ว่า เกิดแล้วว่า ใช่บัญชาสวรรค์ โคตรรั่วเลยไอ้เหี้ย บัญชาสวรรค์มันเกิดไปแล้วว่า เจจิ๊บมายัง พี่ ที่ แซ จริง มเหรอ เราต้องนั่งริมนี้เว้ยต้องแบบว่าลิขิตฟ้านำ โอ้ย ก่ แต่ อน กลัวเจจิ๊บตายอ่ะ เจจิ๊บมีเปอร์ปะเนี่ย ไม่เป็นไร จริงเนี่ยกูบีวิกแล้วนะ อะไร เฮ้ย ตาอะไรจุ๊บ ฮันไปแล้วนะ มาดิ ก็มาดี รออยู่มอล็อกบอลไปเจ้าจ้าไปปะเนี่ย ที่นั่งคิวนะ เต่าเจ้า94 ที่ไหนเนี่ยที่นั่งคิวว่า ครับ เต่าจ้าตัวใครอ่ะเต่าจ้า เต่าไม่ใช่ตัวพี่ เต่า เต่า จ้าก็เต่าจ้า เต่าจ้าก็ชื่อเต่า ก๊อฟ ครับ ที่เอาปลาอีกปะมี ยืมมาดีไหนหน่อยดิ มีอยู่1,000 ตัว เล่นอยู่พี่ อาจจะปั๊มไว้น่าจะโอเคกว่า ผมสร้างครัวดีเดียวกับไนท์เลย แสดงว่าอดีตนี้ก็คือไม่ได้เล่นแน่นอน นางมีปากปลาปากอะไรด้วยปะ ออกตี้จุ๊บออกตี้แล้วเอาแท็บไปจุ๊บเอาแท็บไปเยอะๆจุ๊บไปแท็บรอบๆไม่ให้มอนมันเข้าอ่ะมอนไม่เข้าอ่ะนึกออกแล้ว ไปวามน้ำ เอา มา มา เดี๋ยว เลยนะกินแต่เช้าเลยไอ้เหี้ย หมู งั้นเดี๋ยวไปซื้อประกัน ที่จริงอ่ะพี่เคยเห็นเขาต้องพูม่านะเขาต้องพูม่าวิสาดปะวะ ก็พูม่าก็ได้ครับ กันตา ขอเตะคนเข้ากิวน่ะ ขอเตะคนออกกิวก่อนนะ เตะบุ๊กก่อน เตะไอ้นุกพี่เก่งเตะก่อนนะ พี่เก่ง เตะไปเถอะ ริมพาวเวอร์เนี่ยเตะ หมูมามอล็อกบอลหน่อย มอล็อกบน ทำไมจะให้อะไรเขาวะเขาชื่อบอลเหงาเลยเต่าจ้าบอก ให้ดาบไปตี เหงาเลยวะเต่าจ้าถึงก็เหงาเลยวะ ของมันเบาไป ผมโฮลี่ประมาณ6 ทีอ่ะ ไอ้ป้ามึงจะไปปะเนี่ย 6,000 ดอกละ 6,000 เข้ากิวมายังพี่นัทชวนตีพี่จุ๊บดิ ชวนแล้วครับจุ๊บเอาแท็บไปเยอะๆนะครับผม 500พอป่ะ โอ้ยพอจุ๊บแค่แท็บรอบๆวิสาดอ่ะ เจจี๊บไม่ต้องใส่เสื้อนะแตก โอเคจ้ะเดี๋ยวมาหา ก๊อฟ ซื้อใบประกัน
ว่า ผมไม่60เอง มันเป็นกึ่งมนุษย์ปะวะไอตัวอามุธอะ แลนบวก7ดาเมจต่างจากหอกตะกิมประมาณ800เองนะ เอาอันนี้ไปลองเทสไหมก๊อฟมาโฟเนี่ย บอล ใช้ บ ป่ะ อลฮัลโหลบอล ครับ ผมไปลอง มาบน โปร มา แอบ อล ก่ บ อน น ดี ที กว่า พี่เต่าจะให้ของ ได้เลยครับ ก็เอาโปรแอปไปลองดิ ตะกิมว่างไหมตะกิมเอาไปลองเลยตัวผมมันลองไม่ค่อยเห็น นี่ ผล เฮียนี่ตัวใครเนี่ยนัดเย็ดเจ็ดย่านน้ โปรแอปบวกอะไรอ่ะ บวก0 ำตัวใครครับนัดเย็ดเจ็ดย่านน้ำเนี่ย เอามาดิก๊อฟเจอนั่งตีนั่งกิว โอ นะ เค ใครวะ พี่เฟียส ว่างล่างดันย้อนให้หน่อยเดี๋ยวปะ พี่เฟียสว่างเปล่า ไป เค เฮ้ย ชื่อตัวไอ้ปักมันเท่ดีว่ะ ไม่นัดเย็ดย่านน้ำอ่ะใคร บอลมายังบอล ทำไมนึกถึงไอ้เจ้าธงอะ กระ ไม่ บะ ชื่อไอเนี่ยไอชื่ออะไรคู่หูมันอะไอแนทอะ ป่ารีบไป นัดเย็ดใช่ไหม ป่ารีบไปเร็วดิ อ่ะ พี่นัดอยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่ ใครขายไอ้นี่เลยว่ะใบประกัน ใบรอด้วยแป๊บนึงซื้อของ ไปประกัน ปากแก่เว้ย บูดิเฟนเยอะด้วยดิบุบเลยเนี่ย ภูมา ผมใส่ไม่ได้ด้วย ใส่ได้ตอนเวล71 พี่น่าจะให้ลองหอกอะไรพี่ พี่นัดจะวูบได้ไงพี่นั ป๋า ด เอาพีทไปช่วยล้างหน่อยดิป๋าไปเอาไปช่วยฮิวกันหน่อยปะดันย้อนปะ เอาไปเปิดวาร์ปดิลูกพี่ มันเป็นกึ่งมนุษย์ปัดดันย้อนมีตัวกึ่ง ไม่มี มีแต่ผีดิบใช่ไหม มีแต่เดมอน ใครมีโล่อะไรไว้กันบ้างปะ ถ้ามีโลคาลิสเบิร์ พี่เต่ามาเร็ว บอลมาแล้วบอกนะบอล มาแล้วครับ เข้าทางไหนวันนี้ เข้า อันนี้ชั้น3เล เข้าย ตรงเจดีไง ชั้น เข้าตรง 3 เจดีไง ชั้น3เลข3 บักเอบีดิ ป๋าเอาพีทไม่ได้ป๋า ป่าออนทีเอสหรอ User joined your มี channel. คาฟ้าที่บ้านปะวะ เดี๋ยวลืมของว่ะ ป่าก็ไม่ออนทีเอสเปล่า หยิบมาไว้น้อยไป ป่าเข้าวาร์ปส่งอ่ะ ไม่มีคนขาย สวัสดีครับ จิ๊บต้องตายแน่เลย คา อะ ฟ้า ถ้าใส่ ที่บ้านไม่มีนี่กว่า ไม่เป็นไร ไอ้ปั๊กเอบีดิ อ๋อไอจาเอบีเลยครับ ยังมีคนอยู่ป้าที่มออ่ะพี่จะกลับไปเอาของก่อนอ่ะที่ลืม ชวนคิวด้วยดิ มึงจะมาไหม ไม่ต้องกัน เล่นไม่ ไว้ ได้เหรอ ไม่ได้ เต่ามายังอ่ะเต่ามายัง กำลังเดินอยู่ชั้น3อยู่แป๊บ เนี่ย มาถึงไม่ต้องไอ้นี่เลยนะ ไม่ต้องเดินไม่ต้องขยับอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็ไปลาก หาทางลงไม่เป็นอีกไอ้จุ๊บโอ้ ดูไงวะ มัน อันนี้ดิ เป็นเจดีตรงก่อนเข้าห้องหินอะ นี่เจดีนี่ไง กดตรงเจ เจ ดี ดี ได้ ต เล รง ย หัวมุมอะหัวมุม เจดีหรือ อะ ดีเจจิ๊บ ดีเจ เอบีดิปักเอบีดิ เจดีที่ถั่ว มีกี่คนแล้วคนขาดบอกด้วยนะ ออกมาช่วยล่างเหรอ ได้ช่วยลากก็ได้ มาดิ มา channel. มีเจอันเขาลากอยู่วะ เอบีหน่อยกินเอบีหน่อย พี่จูบลากไม่ได้พี่จูบไปเอาไหนมาไปเอาพี่มา เอาพีทมาช่วยฮิวดีกว่าปะ กันแรงเวอร์ นี่ อุ้ยกันแรงเวอร์ เอ้ยมึงมาคอยแอโร่ก็ได้ มันต้องถ้ามันโดนใส่เกราะมันจะโดนแรงใช่ป่ะ ใช่ ใช่ พร้อมยัง เอาเกาะออก มาเลยจิ๊บล่างมาเข้ามาได้เลยครับ โอ๊ย โดนป่าเกาะ ใครไปรับให้มอล็อกหน่อยได้ไหมพี่ลืมของหลายอย่างเลยว่ะ ลืมอะไร พี่ลืมกด ผมเอาไปให้ พี่ลืมที่คูณให้พี่ลืมไว้ ให้ ก็ พี่ มี กลับก่อนไหม เดี๋ยวผมวิ่งเอาไปให้อ่ะ พี่มีตัวออนไหมล่ะ อ๋อ เจมส์ แต่ไม่จะโอนมันจะเทรดยังไงมันไม่มีคาฟ้าตรงนี้ไง อะไรนะ อยู่จุดแดงล่างดีก ไม่เป็นไร ว่า กูดึงคาฟ้าเอากูดึงใบคาฟ้าแม่งเลย ถามนิดนึงต้องใส่โล่กบแดงหรือโล่เมดูซ่าดีกว่า คาริดอะมีปะ คาลิเบิร์ก เมดูซ่าน่าจะดีสุดคาริเบิร์ดแพงไป ไม่ต้องแล้วพี่ดึงใบคาฟ้าแล้ว ไม่รู้ซ่ากันอะไรพี่ กันเดมอนเหรอ เดมอน15ป่ะถ้าเกิดคาริเบิร์ดมันกันเดมอน30ไง เดมอนไม่กันสโตน
คนนี้แมนอยู่ อย่าเพิ่งลากเยอะอย่าเพิ่งลากเยอะ แป๊บหนึ่งลูกพี่ยังไม่เสร็จ ต้องดีเฟนต์ไม่เยอะเหรอ ฮะ ต้องใส่ดีเฟนต์แบบไม่ต้องเยอะเหรอ มันนัดแค่เกาะไม่ใช่เหรอ แค่เกาะใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เวลไหนครับเนี่ยจะดันย่อน เต็มแล้วน้ำหนักที่เกินพี่เคลียร์ของแป๊บหนึ่ง ออกกิวไปฆ่าเอาเข้ามาอีกกิวไปฆ่ากันดีกว่ามั้ง มาเถอะก๊อฟมึงมาเถอะมึงออกอยู่ได้ปะล่ะ พี่กดแชร์พี่กดแล้ว กดแล้ว เก็บของด้วย ยังไม่ได้กดไอ้นี่ยังไม่ได้กดคูณโอ้ยปั๊มจะหมดล่างจุดแดงล่าง มาแล้ว วิ่งมาเลย อยากเจอเสือ มาข้างนี้อยู่อย่างนี้ก็ได้เจมส์ ไปตายนะ มองตบที7,000ได้ไปแล้ว ปูม่าเอาดิปูม่าเอาเจอพวกโดเกบีอ่ะปูม่าเอา พูม่าวิสาทตัวเดียวแหละที่เหลือค่อยๆเอาเนี่ยระวังลากระวังเคให้ไนท์ทุกรอบเลย เดี๋ยวจุ๊บกูเดวโวมึงด้วย2ตัวเลยมึงค่อยๆ จุ๊บไม่ได้จุ๊บ มึงแท็บ ใช่ปะ ไม่ให้จุ๊บมันแท็บด้านหลังเนี่ยไม่ให้เข้าด้านหลังอ่ะได้อยู่ถ้าเรายืนตรงนี้ไม่ให้แท็บด้านเนี่ยแท็บตรงนี้จุ๊บไม่ให้เข้าด้านข้างเนี่ยไม่ให้มอนมันเกิดแล้วเข้า โอ้ มา โหไม่ไหวเว้ยโดนเยอะๆนี่ตายกันแล้วเนี่ย อย่างนั้นแหละที่เหลือก็ทำตามหน้าที่ไนท์ลากไป เจอออสว่ะขึ้นช้าปะ ไม่ช้าดีอยู่ 2มันหาร4นั่นแหละ 2,900โอ้ย พี่นัทใส่อามุดเหรอ ไม่ได้ใส่ถอด เป็นไงละกิมน้องยัง พี่ใส่เลือดแทนอ่ะพี่กลัวเจมโดนยิงแต่ว่าพี่กลัวคนลากอ่ะคนลากจะตายว่ะ มันเบากว่าอยู่แล้วแหละ อามุดใบหนึ่งก็มีราคาอ่ะปะ ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ โอ้ยตายข้างบน ครึ่งต่อครึ่งเลยเหรอ่ะ เดี๋ยว พี่ว่าเจมเดินไหมเจม เบาก เดิ ว่าน เกิ ไหม นครึ่งเลยเหรอ่ะบอกไอ้เทอรี่เดียวไหน 6,000อ่ะแต่ว่าเขาเจจีเอาโลให้พี่เฟียสแล้วนะ จุกไม่ได้ เฟียสลากเยอะ ลืมถอด มองขอเอหน่อย 6,000 จาก 8,000เหรอ ไม่ 6,000 กับ 2,000 ถ้าเฟียสถอดเกาะแล้วจะไม่โดนไม่เจ็บอ่ะ ชิบหาย เดี๋ยวเข้ามาใหม่ ที่พัฒนานะ เฮ้ยเฟียสออก 2,000 เข้าทางไหนกูเข้าไม่เป็น เอหน่อยขอเอหน่อย ก่อนเข้าหินน่ะ เข้าบ้านมาใช่ป่ะแล้วก็จะเป็นห้องหัวมุมอ่ะก่อนที่จะเข้าห้องหินเลยอ่ะ โอ้ยมันตายกันรัวๆเลย User ว่ะ left มันโห your ดว่ะ channel. บอลมันโหดใช่ไหม โอเครู้เรื่อง หัวมุมมันจะมีเหมือนเจดีย์ น่าจะไทย ขึ้น เดนหรือก๊อฟ ขึ้นดีอยู่แล้วเนี่ย สุดแล้วอ่ะ พี่ว่าขึ้นดีว่ะให้ออกอีกอ่ะ ขึ้นดีกว่าดิ เออ เพื่อนผมแป๊บเดียวอ่ะ 98 แล้วอ่ะ คิดว่าไปอยู่ตรงกลางแมปดีกว่า ถ้าอยู่ตรงกลางแบบก็ต้องให้จุ๊บแท็บด้านหลังไม่ให้เข้า อยู่ตรงกลางแมปแล้วก็ตอมลงมาพี่จงจากบันได โดนแล้วมิลินตัวมิลินอ่ะโอเค มา ก้อน อยู่ ใหญ่ พี่จุ๊บ ก้อนใหญ่มาเร็วก้อนใหญ่ ขยับไอ้ปั๊กขยับโอ้โหเยอะ จริงๆลากดีๆก็ได้อยู่นะต้องไม่ให้มันโดนเรา ไม่คือไม่อยากให้มันลากไกลไงลากไกลแล้วตัวแทงเจ็บพี่รู้โอ้แต่ตอนนี้เวทเก ที่ ม นั่ง แร กิน งหายเลยอะ มีวาร์ปย้อนป่ะ มีไหมสงสัยจะไม่มี ทางเข้าอยู่ไหนนะ ก่อนขึ้นชั้นไหนชั้น 3 เหรอ ทางที่เป็นเจดีเดินวนอ่ะ ห้องหินอ่ะ มันจะแบบ จุ๊บแอโร่ดิ ตรงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโค้งอ่ะ
แล้วมันจะมีเจดีอยู่ อยู่บนไดไหมอยู่บนบันไดไหม เจดีลงบันไดแล้วต้อมลงมา เจดีสีขาว โอเคเดี๋ยวหา ทำยังกระมอนมันเดินลงบันไดไม่ได้ นี่มันย่อนกลางคืนนี่ว่า มาอยู่นี่ แมปย่อนน่ะใช่ไหม อยู่เนี่ยแล้วก็เนี่ยลากผ่านผ่านตอม ลากผ่านเป็นเส้นตรงไป ๆไม่มีจ้า ๆใครเก็บของได้ก็เก็บนะเนี่ยน่าจะแพงอยู่นะเนี่ยขยะเนี่ย ไปวาร์ปดิคนมีวาร์ป ข้างหลังมีอาวุธ ตรงไหนกัน ข้างหลังมีอาวุธ1 ตัว ขึ้น ตรง ดี กลาง ว่ะ แมปเลยเจน ขึ้นดี เนี่ยมาเวลกันเยอะๆสนุก โอ้วันนี้มาอุ้ยโอ้โหคุณเลือดตายอ่ะ ล่วง เฮ้ยกดผิดทำไมกลับมา ล่วง วิ่งเข้าวาร์ปไปเปล่า ตกใจ เกิดอะไรขึ้นคุณเลือดตายเลย พี่นัทโวยัง โอ้แล้ว เดี๋ยวจัดให้ คิวหน่อย ตัวยาลากมาอย่างเดียว เคเอบีแล้วเคไหนอ่ะ พี่จุ๊บเดี๋ยวก็ตายเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นภาระคนอื่นไปชุบเนี่ย เดินลากไง เดี๋ยวมีวาร์ปไหมพี่มอ แล้วรอบแรกใครวาร์ปอ่ะ พี่แบงค์ ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวไปเอง อย่าแทงนุช ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินไป เก็บแรกแต่พี่จุ๊บคอยเก็บของกันไปเก็บ ฮันกรีด เฮ้ยกูฮาว่าเจอฮันกรีดจะไปใส่กรีด พี่แบงค์ไปรับแล้วจะจิ๊บ อามุดมาไอ้จุ๊บระวังมุดมึงจะไปเก่าอามุดทำไมนั่นเดี๋ยวก็ล่วงอ่ะ เอ้าดีหมดอีกจำ ไอ้ช็อตเมื่อกี้โดนอะไรเข้าไปวะเจมล่วงเลย มุดปลา แป๊บนึงนะแบงค์แป๊บนึ มัน ง ปลาเหรอ แตกป่ะ ก็ไม่แตกอ่ะแต่ตาย อุ้ยขึ้นดีสัต ดี ว์ ว่ะ ดีมากเลยเนี่ยขึ้นดีมากขนาดฐานเยอะนะ กูขึ้นรัวๆเลยเนี่ย ไอหัวหน้ากิวไปแล้วอะ ถ้ามีคาริเบิร์กไม่ตายอะเนี่ย ที่จะจิ๊บดิ ไม่มีปัญญาตอนนี้ไปแล้ว 20M แม่งขอเป็นเมดูซ่าพอ ให้เจจิ๊บนั่งให้กำลังใจแล้วกัน ได้ เพราะเจจิ๊บเดี๋ยวเสียเปอร์พี่เฟียส99 ไอ้เจมคนตอบดี จิ๊บเอาพีชจุมาเล่นปะ กดหมดทุกอย่างแล้วพี่เต่าก ดแล้วเหรอ งั้นเดี๋ยวจิ๊บ กูต้องเดโวไอ้จุ๊บเลยกูเห็นใจมันอ่ะ อะไรวะ User disconnected from your อุ้ย channel. ขึ้นดีเนี่ย ขึ้นดี เบสปักเบส ใครเอาวาร์ปเอามาค่ะฝ้ามองบนน้ำหรือเฟซนี่แหละ โอ้โหใช้งานแป๊บเดียวโดนหนักเลยว่ะ พี่จุ๊บอย่าไป แต่มันโดนหนักนะท่าปลามันอ่ะ AB หน่อย ที่จริงมันถ้ามีโล่กันระยะไกลอ่ะไอ้พวกโล่กันระยะไกลอ่ะให้ได้ ไม่ไปดันนากาเลยพี่นัท นันดากากลัวบอสดิอันนี้บอสมันห่วยอ่ะยิงได้ตอนท้าย ปัก หมดครับนึกใจเย็น นันดากากลัวดับเบิลตัวเดียวแหละ รอพี่แบงค์ก่อน หลบมุมอะไรตรงนี้ เค มีคนมาแย่งว่ะ เดี๋ยวนี้คนก็ชอบมาเก็บดันย่อนกันนะเนี่ย เฟียสนี่หว่า พี่นัทก็เอามองไปต่อยให้บอสตายก่อนเขาเก็บเวลเลย ตอนนี้บ้านเรามันไม่มีนากาไงนี่ของเรื่องนั้นเลย User joined your ประเด็ channel. นอะเราไม่มีบ้านนากา โดนไอ้นี่โดนมาโดน ไอ้จุ๊บจะตาย โดน ปลาโดน พีชมีตัวเนี้ยตัวเดียวอ่ะ มีแบงค์อีกคนนึงแต่แบงค์ไปรับอยู่ไหมเหรอก ำลังมา ถ้าไม่มีกูเอาพีชมาช่วยไงไม่ใช่อะไร มึงต้องเอามาด้วยแหละจริงๆอ่ะ ดูดฟรีๆเนี่ย เห็นทุ มึ เรง ศ เอาตัวฮันนั่งแล้วกันอะมึงเอาตัวฮันนั่งเปลี่ยนใหม่ เจมข้างบ เจ๊ น จิ๊บระวังตายเจ๊จิ๊บ เจมข้างบน เอาเปิร์นั่นเด้งเลยแล้วกูตายเอง2 รอบแล้วเนี่ย กดใบประกันเปล่า ไม่ได้กดไม่มี ฮะ ไม่มี นี่มีใบประกันนี่ 200,000แล้วจ้า พี่เจนวิ่งเลย จุ๊บเก็บของไป เนี่ยอามุธมันจะป่า ถ้ามันปลา เสี่ ติ ยว ดบ จั ล็อง ก เล ก็ ย ดี ค่ะน้องเจมส์เสี่ยวมากเลยค่ะ เจม เจนเอาโล่ก่อน ผมไปกินข้าว เอาโรยพี่เฟียน ครับ เจมมึงไม่ตายหรอกเจมพี่นัทตายก่อน 2 รอบแล้วเนี่ย
มัวแต่พิมพ์ไม่ยอมตอมดูดิ โอ้ดูเจจิ๊บดิเจจิ๊บอัดปลาไป โดน300 กว่าเบานะ เจจิ๊บอัดปลาแล้วเหรอ เอาปลามา1,700อ่ะ เดี๋ยว1,000 เดียว พวกสายวิทย์แม่งกินปลาได้หมอนะเว้ยมันขึ้นดีหายเลยแดกปลา พี่จุ๊บกินปะล่ะ กินปลาเหมือนกันแต่ก่อนก็กินไว้อะ ต้องกินเยอะ ปั๊มไม่มันแดกปลาปั๊มมันกว่า ๆปักมึงจะอัพยังจะเจ็ดนี่ยัง จะตีอย่าง เหลืออีกประมาณ33 เปอร์ แป๊บเดียวพี่แบงค์จะได้ละ พีทอย่าอู้ดิพีทอ่ะโอ้โห ไวมากพี่แบงค์ไวจริงอันเนี้ยของจริง ถ้าอยู่อย่างเงี้ยได้เนี่ยขอถึงแค่เที่ยงคืนพอเอา เสียงเต้าตลอดเสียงเต้าตลอดเกมนี้ สนุก เดี๋ยว ดี ไปเอาเบียร์ก่อนนะแป๊บนึง อะไรหรอ เดี๋ยวจิ๊บบอกไปหยิบเบียร์แป๊บนึงกินเบียร์ด้วย มีเบียร์กิน ขนาดนั้นเลยเหรอ จิ๊บต้องกินเบียร์แล้วค่อยลากอ่ะจิ๊บบอกโหดมาก โอ้แม่งร่วง ซื้อ ว่ะ ไว้นานแล้วไม่ได้กิน ร่วง ให้มาลากข้างล่างทีข้างล่างเยอะมาก เดี๋ยวจิ๊บบอกลากแล้วมันเปรี้ยวปากเหลือเกิน มึงได้ยินเสียงเปล่าร่วงว่ะ พี่เจนมีเปอร์เปล่า โอ้ แต่ประ ย กันไม่เป็นไร เฮ้ยแต่เมื่อกี้โดนไม่ตายว่ะเจมส์ช็อตเมื่อกี้โดนเบา จีใส่อามุด เอ้ยทำไมวันนี้อะตอมมิกคนเก็บเวลเยอะผิดปกติ มายังกับกิลวอร์ เป็นคนนำเทรน เอาจริงนะเนี่ยวันนี้โคตรคนเก็บเวลเยอะเลย มันต้องร่วมด้วยช่วยกันพี่ สนุกดีมาสนุกเนี่ยได้ทองเอาไปใช้กันเนี่ย ได้ที่ไหนอ่ะดรอปที่ไหนอ่ะ แล้วอีดอกจากอามุดข้างหลังเข้าเมื่อไรเจมมันชอบ ถ้ามันเข้าหลังพี่ เจมบอกหลังเข้าไม่ได้ต้องเข้าหลัง อ๋อ มีพนักงานแท็บ จุ๊บมึงประโยชน์อย่างนั้นแหละใช่เลยนั่นแหละใช่นั่นแหละเห็นไหมล่ะอามุดติดอ่ะว่ะจุ๊บกูเจอแล้วมึงแท็บอย่างนี้แหละเจ๋งว่ะมึงไม่ต้องแท็บใกล้ตัวขนาดนั้นไปแท็บใกล้ๆนู่นน่ะ ดรอปโค้ดเดี๋ยวให้คนละใบ ดรอปโค้ดง่ายด้วยนะจริงๆแล้วที่เนี่ยดรอปโค้ดง่ายมาก โอ้ตีลาบอกว่าไม่มีเป็น20-30 ใบ เดี๋ยวไว้ที่เสียไปจากการเก็บเวลครั้งนี้เดี๋ยวไปเบิกจากก๊อฟนะ ก็บอกอะไรวะ ไม่รู้เรื่อง อุ้ยโดนอะไรอ่ะ หลังเข้าโดนไซส์คาร์เชอร์ พี่จุ๊บไม่เก็บขยะ จ้า เนี่ยเวลาเงี้ยมึงอู้ตลอดจุ๊บ ปากอัพแล้วบอกนะจะได้รับพี่แบงค์เข้า โอเคเหลือ28 เปอร์ ไวมาก ตอนแรกกี่เปอร์วะตอนแรก35เหลือ28มา7 เปอร์ ว้าย วิ่งไปเลยร่วงว่ะ วิ่งไปเลย ร่วงอีกแล้วเหรอพี่ดอกกำปลอมปะเนี่ยอีตัด ใครเนี่ยวิทมิลินเหรอ แกจะเอาอะไรตกอ่ะโอ้ยกูโดนข้างหลังโดนจะจิ๊บโดนหลังนะจะจิ๊บ พี่นัทจะตาย ไม่ตาย พี่นัทปั๊มสิปั๊มสิอย่ารอให้พีทอยู่ดิ ไม่มี ดูมานาพีทไม่ทันแล้วเนี่ย ได้อยู่ค่ะเก็บขยะค่ะโอเค เปอร์ โอเคอยู่ User in ไม่ your ต้องเดิน channel ไกลนะ timed ไอ้ out. จุ๊บไม่ต้องเดินลากเลยจุ๊บมึงไม่ใช่หน้าที่ลากมึงเก็บขยะอย่างเดียว โอเค มึงดึงอาวุธข้างหลังมาก็ได้นั่นน่ะดึงอ่ะใช้ธนูยิงเนี่ย แอโร่อะ ขยะสังคม ให้ป๋านุ่มช่วยหน่อย ดันย่อน เห็นเจ๊จิ๊บไปกินเบียร์แล้วเราก็อยากจะไปหามากินสักกระป๋องนึง เอาพีทมาช่วยหน่อย รีฟิลลิ่งอะ ได้ฟิลหน่อย ไปลากข้างบนมาดิ
หลังเข้าเอ้ยแถบอย่างนี้มันดีจริงว่ะได้ผลว่ะไอ้ไม้ไหม้เนี่ยมันเก็บทำเควสหมวกได้นะ พี่ตาวใครจะเข้าแล้วบอกเลยนะ กัด ฮะการ์ดอ๋อนึกว่าการ์ดโอ้โหตกใจเลยไอ้จุ๊บจะตายมุดไม่ช่วยมันเป็นผีดิบ AB หน่อย กูต้องโวยจุ๊บแบบสงสารแม่งจะตายแม่งเวลเยอะด้วยดิมันเป็นกึ่งมนุษย์นั่นเนี่ยพี่นัท เป็นเหรอไม่ใช่หรอกมันเป็นเดมอนเป็นผีดิบหมดเลยเป็นเดมอนตัวนึงไอ้อมุดอะตีให้แตกดันพรไม่มีอะไรเหรอวะดันพรบ้านหลังเข้ามุดเข้าหลังดันพรมันใหญ่อะแบบมันใหญ่ไปแล้วใครไปลากไกลๆเนี่ยระวังร่วง23 เปอร์ แค่มุดตัวมันกี่เปอร์วะกี่EP อ่ะ 3,000 กว่า ไม่ใช่ถ้าเต็มก็น่าจะประมาณ10,000 กว่า 12,000ไอ้ทั่วตัวใหญ่ในเนี้ย10,000 กว่าทั้งนั้นแหละพี่นัทเช่ากี่นก1ก็พอไม่ต้องเช่าตีนะพี่ว่าจะไม่เช่าด้วยต้องเช่าพี่เวลาวิ่งตามพี่จะซื้อสัตว์ขีดตลอดเหรอเดินเอาเพลินของพี่อัพ1ก็ได้ขี่นกอะขี่เป็ดอะได้แต่ตอนนี้ขอเดโวเต็มก่อนแล้วที่เหลือค่อยคิดอีกทีนึงเดโวเต็มอีก2 เวลจ็อบ42ถ้าขี่เป็ด1ก็จ็อบ43นี่ไงโกบานาน่ามึงเล่นเดโวคนสั่งตายมึงรับผิดชอบ มาแล้ววะบอกไว้ก่อนนะโกบานาน่ามาแล้วค่ะไหนอะโอ้ยเอาวิมาทำไมเอาพีซสิป๋านั้นพิษมายืนดูป่ะมึงเล่นเดโวตายคนสั่งตายนี่มึงต้องรับผิดชอบนะสั่งตายเยอะเลยวะไอ้นุ๊กดูเดโวไอ้นุ๊กไอ้มันเล่นไนท์แล้วไม่ตายแล้วแม่งปลาดอกละมือฮัลโหลว่าไงใครว่าไงมีใครรู้ราคาคลิปมุดไหมมันนั้นละกี่มันมีป่ะประมาณ3 เกมนะแพงอะแพงตอนนี้คลิปมันแพงแต่ตอนนี้คลิปแพงเขาบอกว่าคลิปมีการ์ดก็ทำได้นะอ๋อจะขายคลิปมุดเหรอใช่การ์ดยังขายไป3Mอ่ะคือจะขายเหรอใช่แล้วมันไม่ได้ใช้อ่ะขึ้นดีว่ะมาบ่อยๆนะชอบว่ะอีก20 เปอร์เช็คหมวกด้วยมาไงวะเมื่อก่อนเล่นแอดนี่ถ้าได้หมวกนี้คือถือว่าประสบความสำเร็จในการเล่นแอดแล้วนะถ้าได้ใส่หมวกเนี้ยสวอตเมดตอบเร็วเฮ้ยวอตเมดรูเดียวโอ้วอตเมดรูเดียวก็เทพแล้วหายากดูป่าดิจะลงรอจะลงอามุดนี่ลากรอบปลา3 รอบรอบละตัว เต้นหน่อยขึ้นไปดิป๋าติดว่าหลอกป๋าอีกใครหลอกป๋าวะเคพี่เฟียนหน่อยมุดรัวป๋าอย่ารอดป๋าเนี่ยดูป๋าที่ป๋าแย่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยป๋าไม่ได้โอเอาป๋าไม่ได้โอเอาหลุดหมดเลยเนี่ยโอ้โหป๋าเอาพีชมาจบแล้วเนี่ยตัวละ1,000เนี่ยหายไปแล้วเนี่ยป๋าว่ากูทำอะไรกูผิด18 เปอร์
ป่าพีทมาเร็ว น้องอะไรนะน้องพีทชื่อน้องอะไร บันนี่ บันนี่น้องบันนี่ใครคิดเนี่ยลูกปะ เอมีนเหรอบันนี่ ข้างหลังเคลียร์หน่อย เยอะมาก นั่นไง ระวังตาย พี่อะระวังตายไม่ใช่พวกเจมส์หรอก ไอ้ พี่ตายได้ยังไงพี่เป็นชาสวรรค์ด้วย กูเห็นตายทุกรอบ ในดีเขาใช้ดาบอะไรกันวะพี่ ก็ไฮด้านั่นแหละมีคนเหมืองปะล่ะ ในนี้ไม่มีนี่หรอก ดาบไฟก็น่าจะแรงเหมือนกันนะ โอ้โหล่วงว่ะปลา2 ทีติด ดาบไฟก็น่าจะแรงเหมือนกันนะเพราะว่า เจนเวลไรอ่ะเจนมีเปอร์ป่ะน่ะ ผมกดประกันทุกครั้งครับ อ๋อเห็นตายบ่อยระวังด้วยเรื่องการอยู่ ไอ้ปาร์คเบสแบงค์เบสอีก แบงค์โดนแบงค์ นี่เป็นบ้านพรยุคแรกๆเหรอวะใช่ไหม อะไร บ้านพรแบบออริจินัลอ่ะ บ้านย้อน บ้านย้อนอ่ะใช่ไหม และไอ้ Cat of Night Tail อะไรเนี่ยมันเป็นอะไรมินิบอสเหรอ มันเป็นมิ มัน นิ มันดรอปทองมาเร็ว ดับทองมาเร็วแต่มันไม่แพ้เวทนะเว้ยมันทนเวทเลยเว้ยโอ้ยแต่ยังบอกแล้วมันทนเวท งานเกิด ไม่ตาย มันเข้าหน้ากูมันไม่ตายหรอกเจ๊มันเข้าหน้ากู ตายแล้วเนี่ย แล้วแต่พี่ตายแล้ว ก็ถือว่าเยอะอยู่นะจุบดึงมาดึงมุดมา จะรับพี่แบงค์แล้ว 13 เปอร์ เออ ชุดนี้น่าเหลือ10 เปอร์ โอเค กูว่าไหนตาย กูเห็นใครปั๊มนะโอ้ย ไม่ไหววิ่งไปก่อนไม่ไหววิ่งไปก่อน ต้องวิ่งตอมตายไปนั่นแหละ ชุบแล้วกัน กาดิอูด User joined your ดา channel. ต้าไม่ได้มึงเห็นเร็วกว่าเขาอีก มันเป็น Data ส่งของไงเจมส์ พีทครับ มาหน่อย เลขอะไร อ๋อแก เลข 6 เลข 3ป่ะเลข 9 เลข 9 ป่าจะตาย แต่แกบอกกูระดับเทพตายไม่ได้เว้ย โอ้เยอะจัด จิ๊บตายจิ๊บเสียเปิร์ไปแล้วนึง จะจิ๊บเมาด้วยช่วงนี้กำลังกินเบียร์ด้วยนี่เพลินละ ทุกขวานะพี่ขวาพี่แบงค์ครับยังเนี่ย ฮัลโหล เขาก็มา เหลือ11 เปอร์ เฮ้ย ลงดันกันนะ แป๊บนึงนะพี่เจน จะจิ๊บไปซื้อเบียร์อะไรมากินเนี่ย ดันไหนย้อนนะ ดันย้อน เบียร์เวียดนาม เบียร์เวียดนามด้วย เฮ้ย ไปกับพี่ได้เว้ย เฮ้ย ไอ้จุ๊บเก็บของดิโอ้โห ตาไอ้นี่เปล่า อย่าว่า ตาโฮจิ อย่า มินห์ ว่า เปล่า ดิอย่าว่าพี่จุ๊บได้ปะ ไม่ทำหน้าที่เลย เดี๋ยวน้อยใจอีก อย่าไม่รู้จะมีเงินปั๊มไหมเนี่ย ตอนวอลมาขอไว้ขออะไรเนี่ยไม่ขอ กูไม่ได้แดกไว้เปล่ากูแดกปลา ตอนวอลเนี่ยนะ ตอนวอลกูก็แดกปลา โอ้โห เหลือ8 เปอร์ มึงอย่าลืมนะปลา มันมีประโยชน์กับกูมากนะ มึงไม่กดคูณเหรอวะปั๊ม กดทิ้งแม่งขึ้นกระชูดเลย ขอ AB Crusader หน่อยครับผม ไม่มี ปัก AB พี่หน่อย พี่จุ๊บยังไม่มี EXP เลยว่า จุ๊บไม่มี อะไร ที่ Dạ. คูณนี่พี่เหรอ 85 แล้ว โอ้ย85ประมาณชาติหนึ่งแล้ว ทำไม เฮ้ยการ์ดโหมดเจมส์ เก็บเลเวลทุกวันไง ได้การดิวจะมาขายพี่นะ อันนั้นแหละ 1.2 ไม่ไปตั้งร้านได้ 1.5 1.2M เหรอ ใครจะตายน่ะ ทำไมมันแพงขนาดนั้นเลยวะ กูให้แพงไง เพราะว่ามันมีนี่มาเหรอ มันมีโลกมามันเลยแพงเหรอ กูเป็นที่พวก กูว่ากูเอาพีทมาดีกว่ามั้ง เอามาดิ ไม่เอามาช่วยซับนอกตี้ก็ได้ แต่แถบข้างหลังมึงต้องแถบแบบนี้แหละถูกต้องแล้ว มันไม่ต้องแทนแบบพี่นัทเพราะเราไม่ได้ลากข้างหลังมา ไม่มอนมันวิ่งเข้า ปานุ่มอยู่ไง มอนวิ่งเข้ามันก็ไม่ใช่ปัญหาด้วย นี่ปานุ่มกดจีเลยว่ะ
นี่ปานุ่มอยู่กลัวอะไรพี่นัท โอเควิสาที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์เฮียลืมไป ตายก็ปล่อยตายเฮียแก99แล้ว นี่มันวิสาที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์เฮีย พี่เฟย์หายไปไหนมา2 วัน ไปไหว้เจ้ามา เค หน้าอย่างนี้เป็นคนจีนได้เหรอ เมียเป็นคนจีน พีททำงานดิครับพีทโอ้โหตาย แหมพี่เต่ายืนเจอกดสกิลเฉยๆเนี่ย กูมีของไหนกูมาช่วยลากแล้วกูไม่มีของไหน แล้วของไหนไปไหน มึงถามไอ้ปักสิ เอาไหมจะได้ช่วยลาก มาสิ ของพี่มีอะไรบ้างวะผมก็ลืมแล้วเนี่ยเก็บ พี่นัท หาด กูลืมกด พี่นัทเนี่ยชอบออกไปดู YouTube ไม่พี่ก็ต้องไปทักทายแฟนคลับนิดนึงเมื่อกี้มีคนทักมา แฟนคลับไปอีก แฟนคลับมาอีกแล้วกันหา น้องๆถามว่าพี่นัทเล่นคูดิโวอัพสเตตัสยังไงคะพี่บอกว่ามันบอกไม่ได้จริงๆน้อง อัพมั่วครับบอกไปดิ พี่อัพมั่ว 5%เองครับใกล้แล้วมีสเต็ก พี่แบงค์ใกล้แล้วพี่แบงค์ นี่กูไม่กล้าเปิดสเตตัสให้เขาดูในตอนสตรีมเลยนะเพราะกูสเตนเยอะมาก มีสเต็กเขาก็อัพบอกอัพมั่วแล้วพี่ เห็นอย่างนี้นะโฮลี่คอร์สทีกระดูกร่วงเลยนะ กระดูกใครร่วง นี่ไงไอ้กระดูกเนี่ย ต้องใช้หอกไฮเดนของกูด้วยถึงจะแรง เฮ้ยนี่ของนี้แรงกว่านี่ที่ใช้อยู่นี่ พี่จุ๊บจะตายแล้ว บาโฟบวก4บาโฟรูนะเว้ย อ๋อของไอฟอยนะมันจะแรงกว่าได้ไงมีรูเดียว เฮ้ยเซิร์ฟเวอร์นี้เขาเน้นดาเมจของอาวุธไม่เน้นรู เอ้าก็ใส่ไอ้นี่ไปเลยการ์ดแอตแทกไปเลย อย่างนั้นน่าได้ โอ้ไนท์2 ตัวนี้จริง ระวังเลยโอ้โหโดนเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เจมโดนอ่ะ ปลาใส่เจม ครูมันมีสกิลชนแก้ววะมันมีสกิลชนแก้ววะ ป่านี่คือจะกัดใส่เขาอย่างเดียวเลย โดนจุ๊บไม่รู้ใครทั้งนั้นแหละ กลัวของมากัดดงก่อนไงป่าเลยกัดครูให้ไง แต่ลืมมาการดิอุสอ่ะ1.2 พี่เปียพอใส่โล่แล้วมันโดนเบา ถ้าการดิอุสได้ 1.2 เอ็มนี่เดี๋ยวกูหาขายในนี้เยอะแยะเลยดอกเป็น10เลยเนี่ย KT มัน2 รูไอ้เนี่ย ใครเก็บได้ไปเลยค่ะพูดแค่นี้ 3 รู เวรกรรมแล้ว แต่มันหล่อนเยอะอยู่โอกาสดอกอ่ะไอตัวกระดูกอ่ะสเกลอ่ะดอกเยอะอยู่หรอก มาดรอปเองไหมเกมมึงจะเอาไหมชั้น2 เปอร์พี่ไม่ละ3 รูกี่เปอร์วะ อัพแล้วใช่ไหมปั๊บ เหลือ2 การดิอุสไม่มี3 รูบ้าปะ มี3 รู 2 รูก็มี3 รูก็มี 2 รูคือกา 3 รูซื้อยังไงซื้อร้าน ไม่การดิอุส2 รูก็ดอกใหญ่ตัวนั้นมันดอกทั้ง2 อย่างไม่แต่ซื้อร้านก็ดอก2 รูซื้อหารกัน2 รูแล้วจะไปซื้อทำไมโอ้ยตายเลยเนี่ยเห็นไหมเอาอีกเปอร์กูก็พี่นัทไม่ปั๊มอ่ะโอ้เมื่อกี้โดนช็อตเมื่อกี้ไม่โดนอะไรเข้าไป การดิอุส3 รูด้วย มันมี2 รูก็มีแล้วพี่จะเอากี่รู ใครรีบนิดนึงก็ดี โยนให้สัก10-20 ถ้า3ไม่มีแล้วอันนี้2 รูค่ะใครเอาก็เอาแล้ว2 รูไม่ขายร้านเอาก็เอาไปเลยหลังข้า แล้วที่แพทใหม่ก็2 รูดิ ไม่มันมี2 อย่างมันดอก2 อย่างเลยแล้วดวงป่าข้างบนป่านุ่มข้างบนโอ้ทำไมเมื่อกี้โดนปลาแรงจังวะตายเลยอ่ะอยากได้พีทเข้ามาแย่แล้วเนี่ยอยากเร่งพยายามพูม่าเจมทิ้งไว้หน่อยดีกว่าพีทอะพี่ว่าพูม่าตัวเจมไว้ตอนเขาลากมามันจะได้ไม่โดน1.2 เปอร์อันนี้อัพแน่นอนอัพเนี่ยในไงกูอีกแล้วเข้ากูอีกแล้วเอากูอีกแล้วป๋าเดี๋ยวเราแชร์กัน2 คนดีกว่าเนี่ย3 เปอร์เล่นอยู่ข้างหลังอัพแล้วมาแบงค์เข้าไอ้จุ๊บชวนพี่แบงค์เข้ามาเร็ว KK พี่นัทชวนพี่แบงค์เข้าตีดิแป๊บนึงกูจะโดน
รมีอำนาจบ้างวะ นี่ทำไมจะเตะใคร มารับคิวหน่อยดิ รับกิวได้ทุกคน มารับพี่หน่อยดิ ใครอยู่ที่เหมาะมาดิมามอดิ ผมอยู่เนี่ยพี่เฟ่ไม่เห็นนะ อ๋อแย่งขี่ให้ เอบีหน่อยพี่แบงค์ ข้างกันเลย มอ เนี่ ง ย ข้ามคนหล่อได้ไง อุ้ยสล็อตโต้ไม่เก็บหรอไม่มีใครเก็บสล็อตโต้ทางซ้ายจะจี๊บวิ่งเข้าไปขึ้นไปเก็บแล้ว ต้องสอน ติด ดู แท็บ ตัวโหดจะไปแล้วนุ้ย ปานุ่มสร้างตี้เร็ว ระวังนะดันย่อนอ่ะ ตัวโหดกำลังจะไป แชร์กัน2 คน ตัวหกกำลังจะไปเลยเหรอวะ กูยังไม่รู้เลยบ้านไหน ปาคิด เคบิงเปิดวาร์ปไปแล้วอ่ะยังไม่เอาอะไรเนี่ย เจมส์โดนประชิดตัวR8ตายก่อนแล้ว ปักร่วง เวลามันเพิ่งอัพบูหมดด้วย อ่ะใครไปเก็บโอลิ เฮ้ยในบ้านมีคาป้าไหมเนี่ย ไม่มี ไม่ได้อัพเว้ย มาเฮ้ยมีคนรับโมแล้วก็ถึงเอาพิษมาอีกตัว เจ๊บิ่งวาร์ปให้ เจ๊บิ่งวาร์ปให้ไปโอ้เจ๊บิ่งมาร่วมวงกันสนุกมากเจ๊บิ่งกำลังมันเลยวันนี้ ผมโยน พี่เฟียสมาตี้กันดีกว่า มา ว่ะตี้เล็กก็ได้ ชวนเลย พี่ตาวไม่บากี้อ่ะ ทำไมเชิญไม่ได้อะอ๋อมีชื่อปาร์ตี้นี้อยู่แล้วกรรม บิงอยู่ไหนวะ ฟ้ามอบนจ้า อ้าว R8 จะล่วง R8 เจ๊บิ่งรอด้วยแป๊บหนึ่ง โอ้ยจะหมดว่ะอ่ะ บูแป๊บบิงมีบูไหมขอบูดิ เดี๋ยวเลยจ้า อันนี้มันเอาทุกอย่างเว้ย เว้ยมาแล้วชวนจิวด้วย ชวนไม่ได้คนละกิวอันนี้กิว JR เคบิงวาร์ปไปหน่อยครับ มาช่วย แล้วจะเข้าดันไหมเนี่ยโอเค ส่วนตัวไหนฮะ ปัดเลยจมปัดขึ้นปัด เดี๋ยวซื้อบูแป๊บนึงเดี๋ยวมา ฝากบูเจมด้วยนะพี่ บูเจมสัก30 เม็ด จะเข้าแล้วบอกนะพี่เพราะว่าเต็มจะนั่งไอ้ทีมจะหมด โอเคน้อง ไม่ได้บอกพี่ตู อ๋อเหรอหน้าแตกสิกเลย มึงก็ดูจุดเอาดิเจมส์จุดกิ้วอ่ะพูดจริงๆอะมึงไม่ได้นั่งหรอก คนลากเยอะ เดี๋ยวขอสัก1 เพลงนะครับผมต่อขอ1 เพลงครับผม บอกรักเธอแบบว่าถูกใจ นี่ วาร์ปให้หน่อยครับ ตายเหรอ ให้ด่าไปดีว่าให้ด่า จ้าจ้า ยิวป่านุ่มหน่อยแบงค์ไอ้เจมส์กัด จิ๊บระวังเจมส์ อันนี้ไปลากอย่างเดียวใช่ไหม ความนี้เหรอบิงความนี้เหรอวะ เอบีป่าดี ใช่ป่ะ ใช่ ไม่ใช่มึงกดบีวิงกลับมา บัตรไปออฟกดพรเลยจ้า กดคาป้าไปพรอ่ะ แล้วกดคาป้าพรไปออฟน้ำเจี้ยนอ่ะ อ๋อโอเคครับ นุหายไปไหนวะนุอ่ะ ว่าไงพี่ ทำไรมันร่วมวงสนุกด้วยไหมเนี่ย ขึ้นดีไหม ผิวมาก ดีกว่านูบิสอ่ะที่อยู่กับนูบิสทั้งวันยังรู้เลย เกียร์เขาว่ายังรู้ จุ๊บมึงนั่งเฉยๆหรือเปล่าแต่ไม่ขึ้นน่ะ เกมมาแล้ว วัวพีทมาแล้วกำลังไป เทินไปบ่นไปปุ๊บ โอ้ย พี่นัดปั๊มนะระวัง โอ้ยอย่าให้พี่ตายเลย ต้องซื้อใบประกันเลยนะเนี่ย มันก็ขึ้นไหมมันก็ขึ้นนะ
แต่มันขึ้นเรื่อยๆดันย่อนอ่ะ แต่ผมเห็นไนท์มาโบนทุกทีอ่ะ ดันย่อนมันเป็นดันที่บอสมันไม่ดุไงสบายหน่อยดันอื่นบอสมันดุเนี่ย โอ้โหดาเมจขึ้นมันหลอกฮะ เอาเคก่อนเอาเคก่อน ได้ชุดละ2-3 เปอร์อะ เวลอะไรวะ 7 โถแชร์ไม่ได้เลยวะ ก็ไม่ได้ก็มาลากไง บ้านี้ ส่วนแบ่งพี่คือการดิวด้วย ฮะ การดิวทั้งหมด เจมส์ ก็มันไม่ดรอปอ่ะ กด อะไรวะจิ๊บเป็นเราอ่ะ ที่บอลหมดเนี่ยป่านนุ่มแย่งไปหมดอ่ะ ออกไปกับป๋า2 คนโดนทีละ10,000 เฮ้ยการทีเป็น10,000เลยเหรอ ป่าไปการ์ดตรงอื่นเร็ว มันดาเมจหลอกไง ไม่โดนจริง10,000 กว่า เอาเลย ไม่ได้ใส่โลคาลิเบอร์ ดูป่าดีมากัดดักเนี่ย ตัวอะไรจิ๊บการเป็น10,000 ไอตัวตัวไฟเหรอ อัมหมุด อาหมุดมันก็ต้องใส่โลกกดเด็ด ใส่โล่แล้วก็ยังโดนเป็น10,000 โลคาลิสดีใส่ทำไมกบมันเป็นมินิอ่ะพี่นัทไม่โวเนี่ยพี่นัทเนี่ย อาหมุดมันก็กึ่งมนุษย์ครับผม ไม่ใช่เป็นเดมอน กึ่งมนุษย์ด้วย นะ แล้วทำไมกึ่งมนุษย์ทำไมใส่แหวนไม่ขึ้นอ่ะ ข้อโดกิเบีย มาค่ะลองใส่แหวนเป็นมนุษย์ นี่มันทำเสื้อแตกเลยนะเนี่ย คันโยกอยู่ไหนวะ อยู่ตรงก่อนชั้นเข้าหินอะพี่เต้ ก็แตกนะครับมีการถอยขาย อุ้ยระวัง แจกเลย เอาไปทำอะไรพี่เต้ กันเสื้อแตก กาดิอุส2 รูไหมนะใครเอา กันเสื้อแตกใส่เสื้อ ขายด้วยอ่ะ การ์ด การเอาหมด ชุบพิษเนี่ยพิษตายว่ะ เม็ดมานาหมดป่ากัดทีหน่อยพี่แบงค์อย่าให้ข้า จิ๊บกดธงแล้วเข้าไปอีกชั้นนึงใช่ปะ กดมันจะเป็นเจดีย์อะพี่เต้อยู่ตรงหัวมุมก่อนทางเข้าห้องหิน กาดิอุสข้างหลังใครจะเอา2 รู ยืนอยู่ตรงกลางเลยนะ พี่เอาไปแล้ว ที่โยนเนี่ยโอซีได้ทีประมาณ 20,000 เลยนะ ดวน งอนน้อยเจม ตัดเฮ้ยทำไมมันยิงเหรอ ลงอะไรนากาเหรอ นากากูว่าไม่รอดทั้งหมด นาการก็ตาย นาการตกหนักกว่านี้ นากาต้องวิ2 นาคาเจอนกคู่ก็จบแล้ว เยอะ พี่คนเดียวก็จบแล้วนากา ๆไปก็ไปคนเดียวดินี่มาแล้วเว้ย พี่เนี่ยเดี๋ยวพัง ไปหลังโดนไอ้จุ๊บไม่สับตัวดูเลยจุ๊บโดนแล้วน่ะ อะไรวะ โอ้ยแต่จริงๆพอพวกเยอะๆมาน่าจะมันนะเนี่ย ทีหมดว่ะ มันขึ้นอยู่นะเนี่ยมันขึ้นอยู่นะเนี่ย ตัว10,000 กว่า แหมเลเวลตีกระป๋าแป๊บเดียวขึ้นมา เราไม่มีบ้านนากาแล้วนี่หว่า บ้านนาการโดนยึด ก็ไม่แปลกเราไม่ได้กันเลยอะเนาะ ไม่เขาไปกันก่อนแล้วเขากันเยอะนะ3 กิลถ้าจะบุกมันต้องใช้เวลา เพราะรูเทนแตกด้วยไงเขาก็ต้องยึดบ้านนั้นแหละ อ่า
ป๋าครูป๋าเท่าไหร่แล้ว90อย่าง 98แล้วมั้ง บ้าครูป๋าเล่นใหม่ โอ้ยล่วง ตรงไหนพี่ 7 ไอ้ปั๊กแมนยูกี่โมงปั๊ก ฮะ 5 ทุ่ม ลืมไป พี่แบงค์ขึ้นดีปะ ไม่บูมาไงวะเนี่ย มาถึงก็ ข ได้ อ การ บูหน่อยโยนบูหน่อยจ้า พี่เป้แม่งไม่ลากให้นี่หว่ามาโบคนเดียวเนี่ย ขอบูหน่อยครับ เดี๋ยวจุบแห่งภัยแรงอ่ะ มึงโยนเลย โยนไปเลยพี่ แมนยูมาแล้วพี่แบงค์เร่งก่อนแมนยูมา กัด เห็นมอนแล้วแม่งอยากกัดเลย เต้านะเต้าคาวิราคาเท่าไหร่ แพงอยู่ พี่เรื่อยๆนะFPโหมดพี่ลากเรื่อยๆนะ โอมซื้อแคสเอาก็ได้ซื้อจากนุ่นอ่ะมันได้ลด 10%อ่ะ ไม่ถ้าเกิดคาวิอมหาได้ราคาถูกกว่าอยู่แล้วไง ถ้าเกิดซื้อเงินสดอ่ะมีเอ็มอยู่ไง อ๋อ ขายของโละไปอ่ะ ทำไมโอมมีขายของโลทำไมตัวกูไม่เคยมีขายของโลเลย ไม่ก็จากเดิมใส่+2ไงมันเพิ่ม+5ไง แล้วเป็นไงตายเหมือนกัน ก็ตายเหมือนกันนะแต่เราต้องอัปเกรดตัวเองไงนะเต่า ทำไมพูดนี้ ไม่รู้ว่านะเต่าเราต้องอัปเกรดตัวเอง แล้วเต่าพูดนี้นี่คือแบบว่าทุกคนกดออกเกมเลยจ้ะ ไม่พูดตามตรงไง ชุบซ้ายหน่อย ตายเจมตายพี่ลืมไอ้นี่โทษทีเจม ใครตายขวามือคนตายปะน่ะขวามือที่นิ่งๆอ่ะ AB เร่งด่วน วิ่งไป โอ้โหในตัดแม่งตกที7,000 บายคู่ ตายคู่ซ้ายมือ ซ้ายเวลาของดอทมายัง ป่ากันดิป่า เนี่ยมึงไม่ตีลงไม่นานแล้วเนี่ย น่ากลัวว่าอันเนี้ย ติดที่พี่เจมไม่มีบูนี่แหละ ตังดุมมีแคสเยอะแยะ มาเดลบูดิ โคตรเยอะ ใคร มันอยู่ข้างล่างลากให้หลุดไปก่อนไม่ไหว ปวดมันเลย จังดุงมันมีแคสเยอะแยะมึงไม่ดึงอ่ะ เกรงใจเขา ตัวเขาลงเว้ย เขาเอาไปแล้ววะ ลุงปิดไมค์ไปเล่นคนเดียว ไม่มีเพนไม่มีเพนลายโดนตี จิ๊บชวนพี่เขาตีดิจิ๊บ เนี่ยไม่อยู่จอผลของการไม่อยู่จอ จุบแห่งภัยแรงอ่ะเขาตีดิ ดูว่าโดนดาเมจอะไรไม่รู้วะตายเลย ตาไม่ดีว่ะ ผลของการไม่อยู่จอพี่นัทไง ดู ช่วยได้ป่ะ ทำไมมันกดไม่ โดนดาเมจอะไรไม่รู้ตายเลย ได้ไหมพี่จุ๊บอยู่ในตี้อื่นอยู่อ่ะ666อ่ะออกตี้กัน กัด โหอาวุธปลาบ่อย เจมเก็บบู ไหนอ่ะ ชวนใหม่เด็ดเขาอยู่แล้ว User joined ไหนจะชี้จะไม่โยนเลย อยู่ไหนกันน่ะ ใครเก็บบูไปเนี่ย ดันย่อน พี่จุ๊บเก็บบูไปปะ ทำไมมันโยนไม่ได้ พี่ไม่ได้เก็บไป อ๋อบูนะโยนไม่ได้ต้องถ้าเป็นกล่องโยนได้ เป็นกล่อง ก็โยนไม่ได้เหมือนกันต้องเดว User left your channel นี่ค่ะฟ้าแวบๆเนี่ยนะ จุดต้องเติม X Cat ใช่ไหม ใช่ครับ ต้องไปเติม True เติม X-Cat โดนแบน1 ชั่วโมง เจ
เกมการ์ดดิ พี แล้ว จุ๊บ ปั๊ม อะ โดนแบนอะไรอ่ะออฟ ข้างหลังไงเนาะ เติมเงินผิดอันไง อ๋อเขาแบนด้วยเหรอ กดไป3 รอบล็อก1 ชั่วโมง เกมมีบูอย่างเนี้ย มีแล้ว โดน ค่ะ แล้วโดนมาชิดตัวแล้วไอ้ปั๊ก โอ้ย อืม อันอย่างเดียวค่ะ ไอ้ยะกูเป็นไนท์นี่กูโบใต้แตกเลยเนี่ย อยากเก็บมันมาก เต้พงแหวนโดนโบตายโดนปลาตายเหรอ จังดุง มาทำธุรกิจด้วย จังดุง อ๋อ อันซ่านี่เขา เฮ้ยขออะไรวะทอง ทอง ใช่คนนั้นอันอยู่อลัน อยู่เอซ วันนี้คือคืนป่ะเดนุ่นพอเต้บอก คือคืนดีอ่ะ ดีแล้ว ก็นุ่นทิ้งพวกเราไปกัน ใช่ นี่ไงกำลังเดินมาจะลงดันบ้านเนี่ย น้องทิ้งพี่ไปไม่ลาสักค พอดีเพราะเราเล่นนานๆแล้ว ำเพลงนี้ป่ะเคยได้ยินป่ะ โทรศัพท์ไปแล้ว น้องทิ้งพี่ไปไม่ลาสักค จริงเลยว่าเจ กำลังเดินอยู่ ำเปียวเว้ย เพลงอะไรนะ number one number one เพลงอะไรวะ ร้องนี่ร้อง พี่แบงค์บอกว่าไม่ได้ยินเสียงเจนุ่นนานเลย ได้ยินได้ไงล่ะ เข้ามาทีก็ปิดไมค์ ใช่สิ เสียงสูงเชียไม่ต้องคิดถึงขนาดนั้นกำลังเดินไปหาตา จุดนิ่ง พี่นัทสตรีมอยู่ป่ะพี่นัทนัดโวดิพี่นัท เก็บสติลไว้ให้พี่แล้วกัน พี่เจโดนเมมแรงป่ะ ไม่รู้ปิดเอฟเฟกต์ไว้อะรู้มันเมมมันปา ไอ้จุ๊บ แม่งเกับมือน่ะ ทุกโดน มันไม่อยู่จอให้ปล่อยให้มัน ใครมีเคลลี่บ้างพี่แบงค์ขอเคลลี่หน่อย เล่นพีชอยู่เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย แหมเมื่อกี้มึงยืนนี่ตั้ง5 นาที เฮ้ยทำไมต้องลุมพี่จุกด้วย สาดนั่งหลับ เมากินเหล้ากันเที่ยง ตายเลยอ่ะ เนี่ยมายังไม่มีประโยชน์มีมาโทษก่อนแล้ว โอ้ย โดนอามุดเหรอ โอ้ตายเลยอ่ะ เบอร์ 7 เลขอะไรเลข7เหรอ User joined your channel. พี่เจ ปลาครั้งเดียวไม่รู้นะเป็นปลา2 ครั้งพร้อมกันเนี่ย หลังเข้า พี่เจมส์ หืม ตัวนี้ไอสกิล1จักรนอนมันใส่ของไมเดนได้แล้วเหรอ ใส่อะไรนะ มันปั่นไมเดนได้แล้วเหรอสกิล1จักรนอนอ่ะ ไม่ได้ ได้ไม่ได้เกียร์อีดอกปั่นอยู่ คือเวลากดปั่นออกอะเหรอ เวลาขังมันปั่นได้เฉยเลยอีห่า ขังหมดแล้วหรือเปล่า ไม่หมดนะลองดู เวลอะไรกันน่ะ User left your channel. ปั่นได้อยู่แล้วตอนขังอ่ะ ปั่นได้แล้วเหรอ เบลปะล่ะ ฮะ เจตุนจะเบลเปล่าเบลอะไร ไม่เวล85 ได้เวลได้ มาดีต้องการพิษเพิ่มเลยเนี่ย เข้าตีมา เค เบอร์ 1 เบอร์ 7 เบอร์ 7 เชิญจ้า ไอ้ฟอยยังไม่ได้ มาร์คไปชูพี่เจนหน่อยเบอร์ 7 เบอร์ 7 ใช่ไหมออกไงวะนะ ตรงกลางก่อนเราวิ่งซ้าย User joined your channel.
ปลาดุมงอนแล้วไปไหนแล้ววะปลาดุมกู เดินมอแล้วช้อปปิ้งโบไอแมปเนี้ยมันใช้ดาบอะไรโบ น่าจะไฟมากกว่า ดีมากไอเป็ด ถ้าพูดถึงดาบไดโบก็ได้ไฮด้าก็มาโบได้ เฮ้ยแซมมึงเหงามึงก็มาเวลก็ได้ด้วย ไปนะ มาเวลว่ามึงนะ หมวกเขียวกูมีไหนอยู่ที่ใครเนี่ย อะไรวะหมวกลักกี้เหรอ หมวกแคสสีเขียวเพิ่ม EXP อ่ะ อยู่ที่ฟอยล์เปล่า เจนุ่น ครับ ไอบัตรของเจนุ่นนี่ควรเติมครั้งที่ 2ถูกไหม ยังไงอ่ะ หมายถึงว่าบัตร True Money มันร่วมรายการ First Refill อ่ะ ฮะ ใช่ป่ะ บัตรแต่ของบัตรเจมัน ไม่เกี่ยวบัตรเติมบัตรเจนุ่นก็ไม่เกี่ยวกับครั้งแรกไง พี่จูมิวให้พี่เพียนหน่อย มันแยกกันถูกก็ถูก EX ก็ EX เค ไม่ได้รีฟิลมั้งออฟ ขอเคใหม่โดนปลา คือถ้าโดนเคแล้วโดนปลานี่หายเลยเหรอ หมดอ่ะพี่ โอ้เค10 ทีหายเลย พี่นัทอยากให้เจมลองโดนปลาปะล่ะ เฮ้ยขอเคตัวพี่ไว้ดีกว่าขอเคตัวเจไว้ เคเรื่อยๆอ่ะเคเรื่อยๆอ่ะโดยเจมจะได้กระตุก โอ้ย ตายแล้วห้าเฟียสลงไปละเฟียส มันเซตไม่ตายเดี๋ยววะ เคหน่อย นางมีคาลิเบอร์น่าจะตายพี่จุ๊บจะตายแล้วพี่จุ๊บไม่ดูตัวเองเลย เจนูนลงมาเค พี่ซับตัวลากอยู่ ตัวไหนอ่ะ เคไนท์อะเจ๊ ถามพวกไหนได้ เจนุ่นมีเค User หรอ joined your channel. มีค่ะรีสกิลมาแล้ว จะไม่มีทุกอย่างอะเจมมีคนเขาเวลให้ด้วยแหละ ไม่เลยค่ะเวลเองล้วนๆค่ะตัวเนี้ย ไม่ค่ะวันนั้นยังเห็นเดินในไฮออกอยู่เลย ไฮออก ใครเอาไปเล่นอะนะคะ ก็ไม่ใช่เจนุ่นนะคะ เพราะว่าทัก ไม่ แล้ว ทั ก็ ก ไม่ ทา ทัก ย เราด้วยอะค่ะ ก็นานแล้วก็ยังจะทำกันนะเนาะ จริงๆก็ไม่นานป้าเจม ก็ปล่อยผ่านไปได้ User บ้าง left ก็ your ได้ channel. โอ้ยดองแล้ว User เนี่ย left your channel. ก็บอกว่าไม่มันพี่นัทนี่จะมีเคแล้วเนี่ย ไม่รู้โดนอะไรเข้าไปดังบุ๊บเลยอะ พี่นัทจะต้องเคให้พี่นัทเถอะ มึงอยู่หน้าจอป่ะเนี่ย ว่าต้องเคให้พี่นัทดูว่าเคให้เจมส์ปะ โอเคเจมดิ โอ้โหเร่งหน่อย AB หน่อย นู่นแล้วมีคนรับงานนู่นไหม เมื่อกี้พี่สะท้อนดาเมจไป109อ่ะแปลว่าถ้าสะท้อนดาเมจ5%นี่ก็โดนไปเกือบ ไม่มันสะท้อน เท่าไหร่วะเยอะมาก เก็บก่อนรวมเซิร์ฟ99นี่ไม่มีคนรับหรอกมั้ง ไม่มีเลยนะที่โพสอะ มันต้องไม่มีอยู่แล้วเพราะมันเก็บไม่ โอ้โห ทัน 10 กว่าวันใครจะไปทัน ถ้า95ยังพอไหวไป99นี่โอ้โหเหนื่อยลากดิน เหนื่อยอะไม่เท่าไหร่หรอกพี่เปลือง มาก 15,000ไม่น่าคุ้ม โอ้ยอีกแล้วอ่ะนี่กดทัน ไม่เหนื่อยนะเล่นสนุกดีแต่มันเปลืองโคตรเลย พอมาเวล10แล้วเราลองมาคิดจำนวนตังค์ดูเด็ก เยอะนะ เยอะ เรื่อยๆดีจังอโนบิสนี่หลับอ่ะ อยู่จนเบื่อนูบิสอ่ะ อยู่จน แต่กูไม่รู้เวลไหนแล้วอะ
มันก็มีที่เวลเมดูซ่าอย่างเงี้ย เมดูซ่าเธอได้ปะ ไม่ได้ มึงอย่าวางเลยฮันกูจะไปสู้เขาอะตายอย่างเดียว จุ๊บมีเอจีหน่อยก็ดีนะจุ๊บนะ อะไรนะ ตัวมึงมีเอจีหน่อยก็ดีนะ ตัวกูทำไมไม่ดี โอ ดี เคหน่อยจ้ะเฮ้ยปอก มีเอจีหน่อยก็ดีมาช่วยแอโร่หน่อย ช้ากว่าเหรอพี่แบงค์ ช้าเลยมันหาร5ลองหาร1เด็ด1เด็ดลองอนุบิสหาร5เลยดิ ชุบหน่อยชุบหน่อย แต่ทำไมจึงขึ้นดีกว่าวะ เลเวลน้อยไงมันเหมาะสำหรับเลเวลน้อยไง ใครชุบที่เดี๋ยวไม่มีชุบอ่ะ ใส่เสื้ออะไร เจ๊ดิ่งยังอยู่ปะจ๊ะ จ้า เจ๊ดิ่งรบกวนเปิดวาร์ปให้ป๋าหน่อยจ้ะ มาวัดฟ้าเลยจ้ะ เล่นตัวอะไรป่า ชุบได้ปะบูหมดเดว พี่โดน คือไอ้ปักอ่ะมันไม่อยู่เว้ย เนี่ยใส่แองขาวมันไม่เข้าชุดอะต้องได้แองทองเหมือนกันเนี่ยสวยมากเลย เดี๋ยวก็ไปบอกเดี๋ยวก็ได้มาแล้วไม่ต้องซื้อด้วย เฮ้ยมันเป็นเงินของเราเองเราจะภูมิใจ ไม่ แองทองน้าเต่าเนี่ยน้าเต่าจะขายของไหมเนี่ย ก็ให้นุ่นเอาไปขายให้ไง มีเยอะมากอย่าบอก กลับก่อนหมดปั๊มหมด ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาใหม่ ยังอยู่อีกใช่ไหม อะไรหมดวะ อยู่ ปั๊ม ได้เบอร์หนึ่งแล้ว ทำเยอะแล้วมึงจะจุ๊บ หมดอีกแล้วเจ๊จี๊บบูน่ะ เดี๋ยวกลับไปซื้อให้แป๊บนึง ไม่เป็นไร ไอ้บูหมดเดวดิพี่มี มีเป็นกล่องเหรอ ไม่อะ บูปั๊มไม่ใช่บูเป็น มีเป็นเม็ด เดี๋ยวจะไปซื้อให้แป๊บนึงจะหมดแล้วมันนะ ถ้ารีล็อก แม่ ตัว จะดึงให้มาเอา ดีล็อกโดนจะหลุด นี่แม่งบูแพงว่า400,000 กว่าเนอะ400K เนอะ เราต้องซื้อเป็นแบบ 400,000 บาทแพงมากนะ เกม1 ช่องของเจเดม เมื่อกี้กูเดินลงไปซื้อแม่ง400,000กูไม่ซื้อเลยกูซื้ออย่างอื่นเอา เอบีลูกช้างว่ะ เนี่ยรังผึ้งอ่ะขึ้นพอๆกันเลย เต็มเร็วหน่อย อยากดูดบุหรี่บ้างอ่ะดอกแต่เป็นวิคนเดียว บอกว่ามาโคไว้ ขอบคุณค่ะเจ๊ ป่าเอาไนท์มาเลยเนี่ย เอามาตายเหรอ เอามาตายเสียบเบอร์เล่นเหรอป่าเอามาตาย กล้าแล้วเนี่ย อยากโบ เดนให้หน่อย 0%อ่ะไปตายจ้ะโก้ เดนให้หน่อยนุ่น ตัวไหนอ่ะ บ้า User disconnected from your channel. ป่าตัวเดียวก็ลากมาแล้วดูดิ ทำหน้าตกใจ กลัวไงคนไม่เคยลากกลัวไงกลัว แคลรี่พี่หน่อยแล้วโอเคมีเยอะมีแล้ว เจมส์เร่งด้วย ก้อนใหญ่มา ไม่ แล้ ต้อ ว ง ก้อนใหญ่มาแล้วอื้อหือ เรียกเป็นก้อนเหรอ เป็นก้อน อีก ดำ หมด เขาตีอ่ะ อีลู นี่ตัวป๋าเนี่ย
โหใส่ของหรูไป เดี๋ยวก็ตายเนี่ยเดี๋ยวตกแน่ เดี๋ยวก็ตายใส่ทำไม เดี๋ยวก็นอนตายไป เป ลา ล่า กไม่ใช่ให้มายืนเฉย ไม่ลากวิ่งอยู่รอบ ๆใหญ่เซตใหญ่ ๆไม่กล้าลาก มาเซนมาแล้วเซนบอกเสร็จใหญ่ ไม่กล้าลากไว้หมา เฮ้ย น่ามีไฟสไลเชอร์นะ ทำไมมันมี อีรู ๆพี่นัทโบดิ เคเจนุ่น ไลน์ฉันก็อยู่ต่อนะ เจจิ๊บเก็บอีรู กูคำเปล่าอ่ะ ไม่ได้หาชื่อไม่เจอ นุ่นมาอยู่ตี้ลากนะ มุดหลบก็ไม่ช่วยนะป่า ของหลวงก็ตายไปเนี่ย มาแล้วพี่นัทหลับยัง เวล70กำลังหน้ามาเลยวะ พี่นัท อะไรนะพี่เจน ว่าเวล70 80 พี่นัท มีคนมาล่าง หลับ เนี่ยกำลังเวลขึ้นมัน เช็คชื่อสิ พี่นัท แรงมากอะ หลับเหมือนก๊อฟเปล่า ไอ้ก๊อฟคือเรียกไม่รู้เรื่องนะคือถ้าหลับแล้วคือ พี่ ไป แซมนี่มีลามลงนกฮูกเฮีย ว่าเจมส์ เมื่อวานไอ้ก๊อฟเป็นไง หลับ เรียกประมาณ5 รอบอ่ะ ว่าไงพี่ ใครเรียก โอม ว่าไง ไออีรูเทพมันตีได้แบบบวกปลอดภัยนะเท่าไหร่อ่ะ บวก 4 ใช่ป่าบวก 4 ป่าบวก 4 ดิอาวุธ 400% อีรูฮะ 400%ไง รวม 400%ก้อนเท่าไหร่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน 150 ในเกมมันมีคนขายป่าวะไม่รู้เทพ ไม่มี เดลได้ด้วยเหรอ มันไม่ได้อ่ะ จะบวกอะไรอ่ะ เอบีหน่อยจ้า ขอบคุณค่ะ จะบวกมีดอันนี้แมงกุจี้อ่ะโอมอ่ะ เฮ้ยเมื่อไหร่เก็บบันเทิงพลัสวะ บันเทิงพลัส เที่ยงคืน ท็อปเลยวะท็อปเล ดัง ย นั้น วะ ซื้อธรรมดาตีดีกว่า อีกครึ่งชั่วโมงจะแยกตีแล้ว จะแตกตีแล้วเหรอ พอแม่มาดี AB ให้ไหนครับ ไอ้ก๊อฟมัน อีกค อ รึ่ อง น ชั่วโม ดอง ก แยกตีแล้วเหรอ นานแล้วเนี่ย เนี่ยเรากำลังมันเลยอะ เร่ง พี่แบงค์ไม่อยู่เร่งไม่ได้ ควรกัดได้ป่าวะเจมไม่ได้ใช่ไหม อะไรนะ ได้ แต่เข้ามาทางเดียวกันดีกว่าเข้า2 ทางมันจะลำบาก AB นู่น เคพี่หมดโอเคพี่ ร่วงครับใช่ ปักเชนหน่อยล่วงซ้ายบนปักเดินขึ้นไป ขึ้นบนไปดิ ป่าไปดิ ตายเดี๋ยวตาย เพื่อนที่ไหนเนี่ย การย่อนพี่การย่อน ตาย มาพี่แซมมาเร็วช่วยหน่อย ป่าไปลากมาเยอะๆเร็วตายปักตาย ป่าวัวบอกกูลากได้ทีละตัว พี่ถอดเขี้ยวแล้ว ถอดเขี้ยวเลยพี่ แค่ล็อก เขี้ยวลิงเหรอพี่ ใช่เพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าจะเล่นไปทำไม เฮ้ยทำไมอ่ะ มันไม่หนุกอะ หนุกดี ดาร์กกันเหรอดาร์กมูนเหรอ เฮ้ยไอ้ดิกทองมันเยอะจังวะ
น้าเต่าซื้อมาเหรอ เปิดได้ลองดิบัตรรุ่นโอดีเลยนะ900แล้วไอชี่อ่ะ 9,000 บัตรเจนุ่นอ่ะ ไม่อันนี้ชุดใหม่แล้วบัตรอ่ะ โอเคโอเค ตุกได้อีกแล้ว ตายเยอะจุ๊บ จุ๊บหน่อย ใครเล่นพีมิลินน่ะ ครับฟัง ทำไมลากเข้าข้างหลังแบบนั้นน่ะ ชอบข้างหลัง ไม่มันวิ่งมาเอง ป๋ารีบวิ่งไปไหน ปากกลัวตาย ปากกลัวตายมันเยอะ ป๋าวิ่งหน้าตั้งเลยอ่ะ อีรูมันดรอปดีนั่นเนี่ยอีรูเล็กอ่ะ เห็นมันเยอะไม่ได้ป่าบอกกูไปก่อนแล้ว ติดนิสัยวิมาไงโดนโถมบ่อย ต้องแบบว่าลากเขาไม่รู้ว่าจะเลี้ยวยังไงเนี่ยมันต้องเลี้ยวลากแบบซิกแซกอ่ะ เวลาโดนโถมป่ากูตายก่อนทุกทีอะ พี่จุ๊บก็ไม่อยู่จอย อยู่เดินไปเดินมาอยู่ เอาไหวหมดไหวหมด เอาไม่ได้ปั๊มปลาหรอกมาแล้วเสียงกิ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาแล้ว มีคนเอากุ้งกิ้งมาด้วยเหรอวะโหดไอตัวโหดเนี่ยมันไม่ฟอสด้วย มูลไลท์มาว่ะ ลูกน้องมูลไลท์ดอกการ์ดมาแล้วมึงชอบอะไรพี่แบงค์ เมื่อไหร่มิทติ้งเมื่อไหร่ RTT จบเมื่อนั้น ในการตัวเครดิตก็ขายได้นะ ขอไว้ใบก็ตัวดีเนี่ยซื้อไว้ใบนึง มันไม่ดรอปอ่ะดิเจ๊บิ่งว่าไปไหนครับ กัด ตายโอ้ยปั๊มยิกเจ ปั๊มยิกเลยพี่โอ้โห ป่าไอ้หมวกนั้นมันไม่ช่วยให้กันไม่ช่วยตีแรง ต้องหาการ์ดเต่าเขียวมาจริง ทำอะไรได้วะ ใส่หมวกให้กันเดมอนกับอันเดดอย่างละ พี่นัทโบหน่อย แล้วก็ใส่เมดูซ่าอย่างละ15เนี่ยพี่ใส่ Eye of Durahan เนี่ยได้ 4% นะสองข้างก็8เปอร์ยังก็โลแล้ว ก็ดีนะพี่
ไปไหนน่ะ คือใส่เต็มสูบเนี่ยแทงสบายเลยบอกเลย ไปไหนอะเต่าเดินไปไหนอะ โดนปลาตายเลย19,000 โอ้ยเราตายแล้วตีแตกวันเนี้ยก็เดินไปทำไมอ่ะ เพิ่งว่าเข้ามากันนะ โดนปลาตายเลยไม่19,000ไอ้เหี้ยปลาแรง ไหนยิงโดนคนอื่น แรกเดินออกไปทำไม ของก็ไม่มี 19,000 ชื่อวินี่เนาะแบบตัวไข่กับเมคาฟ้าแวบๆเนี่ย ตัวจังโยม พีททำงานหน่อยครับพีทยืนคุยกับไฮออฟน่ะเกมหมดแล้ว คุยได้5%แล้วอ่ะ ทำไมวันนี้คึกกันจัง เฮ้ยชิบหายแล้วออกตัวหลักบานหาย ตาเต่า รีบมาเร็วรีบมาลากก่อนแป๊บนึง กำลังเข้า ตัดหายได้ไงวะ มันกดออกแล้วมันหลุดหมดใช่ไหม ใช่ นายจิ๊บเอาอะไรบอกนะไม่รู้ โอ้วันนี้เวทลง ตอนอีกนิดนึง24 นาทีหมดแล้ว น่าจะเป็นพีท เที่ยงคืนเลิกแล้วนะ พอประมาณเก็บไว้วันละนิดพอประมาณ ขึ้นกันมาเยอะไหม เยอะ ถึงเร็วปะ ของพี่ ก็ อ่ะ ของเจม5-6ของพี่เกือบเวลหนึ่งอ่ะ โหใช้ได้เลยเนี่ย 85เป็น86อ่ะ บิงวับอ่ะ พี่เต่าเดินมาเร็วๆดิ วิ่งได้ไหม เวทลง เบสหน่อย จริงที่เนี่ยเก็บเวลดีนะไปหาอัพพวกคาริสเบิร์กแล้วก็ไออับดุลฮาสองข้างนะ คาริเบิร์มัน ตายไม่ตายแล้ว ถ้าเอา ของมันแพง คาริเบิร์มันต้องเป็นเมดูซ่ากับไอ้เนี่ยที่ผมบอกอะ เมดูซ่า เมดูซ่าเต่าเขียวแล้วก็ดูฮาราน2 วงเนี้ยพอไหว แน่นเลยแหละไม่ตายชัวร์โดนไม่ตายชัวร์ บิงโอไม่เอาบาทไปเต้นให้บิงอ่ะ ไม่ต้องจ้า มันบวกง่าย มันกดสกิลได้เร็วกว่า อีพีก็ไม่คิดริ้วคิดเหร่เจอเสือมาก็ใช้ได้อยู่นะใครเจอหลุมเสือแบบแต่ในนี้มันเป็นบั๊กอ่ะมันไม่มีหลุมเสือ แต่ที่พรมีนะหลุมมายา ใช่แต่ที่เนี่ยเป็นบั๊กมานานแล้วตั้งแต่เซิร์ฟเปิดแล้วแม่งยังไม่แก้ทีหลุมไม่มีคนแจ้งบอก มีคนแจ้ง เนียนไงคนเก็บได้คือเนียนเลยไง เป้ ว่า ทำอะไร พี่บวกขาย มูไลท์เลข 9ไอ้เลข 7 เอาปะ แคทนะเอ้ยหลังเข้าเยอะAB ลูกช้าง มาป๋ามา
ปักเรื่องอะไรแล้วมึงอ่ะ โอมเล่นดาร์กโมนเหรอโอม 74 50 ใช่ครับ รอครับพวก เนี่ยรอยยิบ เท่าไหร่นะ 74 50 เปอร์ พี่โอมเล่นด้วย เข้ามาแล้ว เดี๋ยวผ รอ ม เที่ยง ก็ คืนพี่เล่นด้วย รอบ8แล้วด่าน8อ่ะ ถ้าจบแล้วรอแล้วกันมีพี่ดิฟโอม User joined your channel. ผมเล่นด้วยพี่แพน ผมด้วย ผมเล่นด้วยนะ จุ๊บแห่งภัยแรงคืออะไร ที่ไหนครับที่ไหน พี่จุ๊บ แจ็คแข่งไฟแรงไงทายนั้นรู้จัก คืออะไรอ่ะ จุ๊บบ้าการ์ตูนไงดูการ์ตูนแล้วก็อยากจะตั้งชื่อตามเป็นตัวการ์ตูนหนึ่งในวันพีช ชื่อพี่จุ๊บเนี่ยว่า ใช่ จุ๊บ ทำไมชื่อมันแปลกอ่ะ แจ็คแห่งภัยแล้ง เห็นคนหาหลายคนแล้ว จุ๊บสอดเสือกบรันแบบแอปแบลอะ จูบุ๊บที่มันคือจูบุ๊บนั่นน่ะอันนี้ จริงๆอะมันคืออุ๊บ จูบุเมื่อก่อนชื่อจูบุป่ะวะ หมดอ้อย เสร็จเรา เปอร์แบงค์70 เปอร์ครับหมด เอามุดหนึ่งใบซะ ไอ้มุดมาสักใบดิ เอามาเลยเห็นไหมหน้าโกลเด้นบิงเนี่ยเห็นปุ๊บนี้เดี๋ยวพี่ดึงจากไข่มาบ้างเปิดสดเดี๋ยวนี้หนึ่งใบบางสี่หนึ่งใบ ไม่มีการ์ดดรอปเลย ได้เลยบับเบิลกัม5 อัน การ์ดโดเกบิก็ยังไม่ดรอป กดจำได้เหรอ เอ๊ะเบสหน่อยตอนนี้ไม่กดละเดี๋ยว13 เวลากดมันจะไม่ค่อยดรอปเว้ย จริงๆไอตอนอยู่ดันพรไม่น่าดรอป2 ใบนะ ดรอปอะไร การ์ดไอเนี่ย ห การ์ด มูแดงเหรอ เทเลพอร์ตอะไม่หมูแดง ทีมี่ ทีมี่2 ห ใบ มูแดงกว่าจะเจอตัวมี กดมา วัน ไม่ได้ดรอปเลยดรอปแต่เสื้อ โกจามาดมันชื่อโกจามหมูแดงมันชื่ออะไรตัวจีนะคนเลยเรียกหมูแดงเลยแม่งเรียกยากนะ 88อุ้ยใครวับหายเลยอ่ะ เวรกรรมทีเดียวเลยอ่ะหมอ ใครวับหายไปเลย สมน้ำหน้า ดีอ่ะทีเดียวเลย ล่วง ตักเลือดเต็มตัวคือเพื่อนไม่ต้องช่วยเลยอ่ะมาแล้ว โอ้ยมีใครมีซับอ่ะน่าจะซับตั้งนานแล้ว อ้าวขอโทษนะ ใครใส่เสื้อเคิร์ดหรอ เจน User joined your channel. พี่เจมส์ ไป มาค่ะ แป๊บหนึ่งเที่ยงคืน มาค่าหลายรอบแล้วว่ะแฮกบอย คิวตลอดเลยว่ะ ไม่มีใครเล่นด้วยเลย เที่ยงคืน เนี่ย เที่ยงคืน มันเที่ยงคืนเลยอะที่คืนเป็นซินเดอเรลล่าเหรอต้องรอเที่ยงคืน ใช่ก็นี่สวยขนาดนี้ ยอดดีจ้า ข้างหลังโดนลุย เนี่ย55ได้เนี่ยไม่เล่นกันอ่ะ เล่น5-5เปล่า พี่ตาจะดูเหรอ ถ้าไม่พอแฮกมีทีมแฮกมี4 คน ทีมมึงใครอ่ะ เอากับมันกูก็เล่นไม่เป็นนี่แหละไปหัดเล่นนั่นก็มันดี ทีมเพื่อน ไม่ให้เล่นพี่จูบอ่ะ แต่เกิดไม่ทันนะเกมโมบ้าพูดจริงนะ เกมบุคคลที่เท่าไหร่ บุคคลที่ คืออะไรวะ ไม่รู้ บุคคลที่ 4คือมี4 คนใช่ไหม เห็นมีบุคคลที่ 1 บุคคลที่ 2 บุคคล User ที่ left your channel. เป็น first person shooting อะไรเงี้ย 4เล่นคอนโซลน่าจะรู้ว่าคนเล่นคอนโซลมันจะเข้าใจ โมบ้ามันย่อมาจากอะไรวะเดี๋ยว MOBA ไม่รู้ย่อมาจากอะไรวะ BA
พี่อยากรู้ แมนยูนำ1-0แหมมันต้องชนะแล้วแมนยูอ่ะเจอทีมแบบนั้นต้องเกิน3 ลูกอ่ะ นัดชิงเหรอ โอ้นัดรอบแรกเลยFA ครับรอบแรกเจอกับทีมชื่ออะไรอ่ะ วีแกนไหม ปุ๊บ เฮ้ยหมด วีแกนจะวีแกน User joined your channel. ถ้ามีแดนเนาะสบายอ่ะ เจมส์ได้ใส่โซอีว่ะนะ หาตังค์กันอยู่หรอ ฮะ เก็บไว้อยู่หรอ เก็บ หาเวลแคทไม่ยอมทำตัวมาจะได้มาเวลด้วยกัน มาแล้วเข้ามาเร็ว เขามาตัดเอใช่ไหมเขามาค่ะ กูบอกให้มึงโหลดแล็กมาเล่นเลย ก็บอกว่าไอ้นี่มันมีปัญหานะ ยังแก้ไม่ได้เหรอ ได้เลย ขี้เกียจไปร้านคอม ปลุกกันได้ด้วย แบงค์เก่าว่าเมื่อเราถ่าย พี่นาทำ ที่ผมโดนเอาแดนเข้าสุดท้ายนะ แดน พี่ก็มาเวลกับเขาเนี่ยแหละ ขาดแดนมาเลเวลนี่จะพุ่งแล้วสุด แต่คนก็จะนั่นแหละ คนก็จะเต็มไปหมด การ์ดโดเกบีตกสักใบก็ยังดีวะ ผมก็จะไปแม็กมาเป็น10เลยนะ โดเกบิก็เอาอ่ะ กี่ใบวะกี่บาทวะโดเกบีพี่เจโดเกบีกี่บาท โดเกบีก็ลงดันนาคาได้นะ หรอโอ้โหถ้ามานี่ทั้งวันดรอป2M กว่าเหรอ ถูกไปงั้นไม่เอา อามุดละกัน อามุด อามุดเดี๋ยวนี้ก็ถูกแล้วถูกมาก 10 กว่าอยู่นะ10 กว่าอยู่นะ พี่โอม ไป20 มาจะ6ละ อามุดโลกิ 5M โดนกี่ 5M เหรอ ของโลกิถูกมาก โลกิคนไม่เก็บเวลแล้วเปล่าวะ มันไปซื้อของโลกิทิ้งไว้ด้วยนะ ใช่จริงๆซื้อคือถ้าไปดูแล้วซื้อเก็บไว้ก็ได้เพราะยังไงมันก็รวมอยู่แล้วไง เราต้องการใช้ไงอามุดอ่ะเราจะซื้อมาเก็บเวลอย่างเงี้ยต้องรออีกอ่ะ เราซื้อมาใช้ตอนนี้อ่ะ เห็นรู้สึกว่าจะแย่งอามุดคู่ของเจ๊กันอยู่ไม่ใช่เหรอ เนี่ยแย่งมาแล้ว ตาย โอ้โหก็มันใช้หลายวันแล้วป้าเจ้เอาไปกี่วันละ หมวกลักกี้ก็หายไปเนี่ยไม่รู้อยู่กับใคร ของหายเยอะมากอะ หมวกลักกี้หาย3-0ค่ะ อยู่กับ ห เจ๊ มวกลักกี้ของเจ๊อีกใบหนึงอะไม่รู้อยู่กับใครอะ เสื้อทุกอย่างอ่ะ ที่เคยเวล พี่แบงค์กี่เปอร์อะวันนี้จะขอ90เหรอ ไม่น่าจะทันแล้วแหละ เขาเลิกกันเที่ยงคืน90เอง อีกกี่เปอร์ เต้งหน่อยพี่แบงค์ อีกกี่เปอร์ ขอวันอื่นพรุ่งนี้ก็จะเวลอีกค่ะ เวลทุกวันค่ะ พรุ่งนี้ได้เวลเหรอ ทำไมอ่ะ แล้วพรุ่งนี้เป็นไรไม่ได้เวล หลังเข้า อุ้ยน้ำหนักเกินลืม นี่ต่อยเลยครับ ใครเก็บอีนี่หน่อยดิ โอ้บักต่อยไม่ตายวะน่ะ ไม่เต็มพี่ไม่ถึงครึ่งหลอด อีกแล้ว ผมตายแทนแล้วเนี่ย เก็บเปลือกหอยดิคนไปแล้วอ่ะ50 วันไอพีหมด หัวตีแตก โอ้เยอะโอ้โหกูเข้าหน้าเลยดาเมจเข้าหน้าเลย พี่แซนชวนหน่อย ปั๊มหมดอ่ะเต็ม หมด ไม่เป็นไรมันอีก10 นาที6 นาทีเอง เอ้ยไม่กี่นาทีเอง10 นาที เจนุ่น ครับ เจนุ่นจ้างคนเวลเหรอ หาคนเวลยังหาไม่ได้ ไม่มีเลยอ่ะ เอาเวลเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเวลให้ เจนุ่นจะเล่นไบโอเหรอ เปล่าเขาให้ปลดรับให้หน่อย อ๋อ โอ้ยคนที่คอแรงเยอะ ใครหลา เต็มเดียวเอาจะได้เก็บไว้ ขอบคุณ เ ค่ะ สียเวลาลากเยอะ ล่าง ตัวอะไรเนี่ย จัดการลูกน้องมูลไลท์สุดท้ายเลย
น้องแมว ลองแมวเลยว่ะแม่งลองแมวเลยว่ะสงสารมันแม่งเอ้ยนี่คนรักแมวทำใจไม่ได้เลยนะเนี่ยไอ้ก๊อฟมันเปลี่ยน Data ให้ยังอ่ะเจม Data อะไร ที่มองเกษตรเปลี่ยนใหม่อ่ะ ไม่รู้อ่ะต้องถาม เด็กๆฟังอยู่ใจเย็น ยังสตรีมกันอยู่เหรอ เปิดไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ เปิดทุกวัน ให้เด็กๆฟังไป เด็กอะไรอะพี่นัทวิญญาณเหรอหรือว่าไง ตอนนี้มีคนดูอยู่3 คน เดี๋ยวงั้นที่แซวนุ่นไปนี่ก็ออกอากาศหมดเลยดิ พี่เจมเล่นตัวจะเข้ามองไปต่อย คือใครอะใครวะกันกวีคือใครวะ ล่วงพี่นัทใครคือกันกวี ล่วง ใครวะฮิวเป็นเราไอ้บุ๊กแน่เลยเนี่ยใช่ปะครึ่งหลอดเจ๊คือมึงเหรอไอ้คนที่ไปโพสของพี่นัทอะเคครับใครอะพี่เจมเล่นตัวอะไร เอ็มพายของใครเนี่ย พี่นัทใครคือกันกวีคือพี่โพสเห็นแนตอมแหละไม่รู้ว่าที่อื่นไม่เห็น User joined your channel พี่นัท89อย่างโอ้ยจะ86เองเจเวลเท่ากูแล้วไวกว่าก็เขาเวลวันละเวลไม่ใช่เหมือนมึงวันละ5เขามีมานะเขาไม่ได้เวลวันละ5 เปอร์ทำไมโดนด่าเลยพี่จุ๊บตั้งแต่6 เดือนพี่จุ๊บเพิ่ง85จะตั้งใจเว้ยทำงานนี่เห็นถ้าต่อถ่ายรูปลงในกลุ่มมีแต่กินเหล้านี่เจ๊จิ๊บก็ทำงานเจ๊จิ๊บ92นะเห็นไหมล่ะอายไหมเนี่ยอายไหมคะพูดออกมายังอยู่พี่จุ๊บบอกไม่อายด้วยเชิดพี่จุ๊บบอกนี่มันแฟนคลับเจมนี่หว่าเจมมีคนเข้ามาเนี่ยชื่อกันตัวดีเนี่ยใครอะคือใครก็คือแฟนคลับเจมพี่เจมเล่นตัวจะเข้ามองไปต่อยนั่นคือใครล่ะนั่นถามดิให้น้องเขาดูอยู่จะเหลือเหรอม่วงใช่ไหมล่ะรู้นะเบียดหน่อยโอ้ยนี่รอบนี้เป็นรอบที่ใบประกันจะไม่หมดอายุจะหมดอายุอ่ะไม่แอลกอฮอล์หรอไม่ตายเลยใช่ไหมคือไม่ตายนะปกติร่วงตลอดมาแล้วกูกดก่อนเลยกันกวีดวงเป่งฮิวสัก7-8 ทีนะดวงพึ่งดวงอะไรดวงเป่งอะถูกละบาทนี่ขยันเดินเนาะไม่ขยันเดินไม่ได้อย่าโดนด่าถ้าสกิลไม่ขาดก็พอแล้วไม่ต้องเดินก็ได้ไหมวิโง่อยู่กรรมเลิกกัดไหมล่ะเจมเป็นเจเลิกกัดแล้วอ่ะไม่เป็นไรไม่ได้เวลด้วยนี่อย่าเพิ่งเลิกสู้ต่อไปเจมอย่าท้อ6 ชั่วโมงแล้วเนี่ยเล่นมา6 ชั่วโมงแล้วแต่เปิดตัวเลยเหรอใครดูอะไรครับสู้ต่อไปทาคิชิเบสหน่อยโอ้พีทไม่ทำงานเลยเนตตี้เนี่ยพีทไอ้ปั๊บแรดไปไหนโหลได้ยินครับได้ยินจ้าแบงค์อะไมค์พี่แบงค์อะชัดบางทีมันขาดหายไปอะขาดอยู่ป่ะดีแล้วมันได้ยินแค่ขาดอยู่ป่ะตอนแค่แล้วมันก็หายไป User left your channel ไมค์เสียรูปักไมค์เสียบข้างหลังไม่ได้หรอ
ก็เนี่ย เสียบข้างหลังว่าให้เสียบข้างหลัง แล้วข้าง ว่า หน้าไม่ได้แล้วข้างหน้าก็เสียบไม่ได้หรอพี่แบงค์ข้างหน้ามันก็น่าจะมี มองใครตีด้วย ไม่รู้อ่ะอยู่ต้อง มันจะกลับ เต้ย มา แฮปปี้นี่คือมองไอ้เต้ย แฮปปี้เนี่ยนะ ไอ้เต้ยที่แฮปปี้ เต้ยเอ้ย ไอเฮียเมื่อก่อนเป็น ไอ้ พีท เต้ยว าร์ป เอ้ย ดีนัดไม่บาย เมื่อก่อนบริการไข่วาร์ป เจเน็ตไม่อยู่15 วันนะจ๊ะ แฮปปี้นี่เมื่อก่อนนี้เป็นคนวับป่วนนะ ผันตัวกลายเป็นม้องว่ะ เลข8ครับ เลขแปดทุบหน่อยแล้ว โอเคครับ เอาออสมาออสโดนดาเมจ จ น้องแบ็คดิลลี่โดนไปเลี้ยวเลยเมื่อกี้ ตายเหรอ ำตายปะ ตายหมด ไม่ตาย ไม่ตาย พี่เต่ามายุ่งอะไรกับของเนี่ย ข้างหลังเสีย เห็นไหมล่ะ เค จุ๊บทีเลข4 ไปชุบไปปักไปดิ เลขอะไรวะ เลข4 เหลือ5 นาทีเราจะยุติการไลฟ์สตรีมแล้วนะครับผม พี่โอมเดี๋ยวจะไปดอทก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นใหม่ ได้รอเจมดอกคนเนี่ย จริง รับเมลครับรับจ้างปั้นครับ1195ครับมา15 วันมา 100 เดียวปะเอา พี่นัก ครับผม เดี๋ยวปั้นนู่นตั้งปั้นตัวผิดนู่น ถ้ารู้ไปข้างหลังเสียต้องทำไง เปลี่ยนอย่างเดียวเลยครับ ซื้อรูที่เซเว่นอ่ะ เคหน่อย มีด้วยวะ มันจะมีแบบมี อ๋อเป็นรูพิเศษเหรอ มันจะแบบเหมือนเอามาไม่ได้ว่ะ ตายอ่ะเลข9เลข8 9 8 ในโซนเกม เฮ้ยมองในดงนั่นไงจุ๊บโดนแล้ว จุ๊บ จุ๊บโดนล้วงดงแล้วเรียบร้อย ต้นต่อยเหรอ โดนต่อย ขึ้นมาเนี่ยเปอร์อะพี่จุ๊บ เกิน อันที่ทำมานี่คือหมดแล้วมั้งไม่มีคืนเนี่ย พีทไม่เป็นไรเอาหันขึ้นหนึ่งเดียว ก็หันตาย ก็หันตาย ไอ้เหี้ย ไม่ได้พี่ตาย ไม่รู้ด้วยคือไม่รู้ด้วยจุ๊บบอก รู้นางเป็นคนชุบตัวนางเอง เอาป๋านอนแล้ว แล้วไอ้จุ๊บกูต้องเดโวมึงเลยเนี่ยโอ้โห เอาป๋านอนด้านขวา ปาตาย พาไปเลยดิ ป๋าจะไปช่วยแล้ว เดี๋ยวจิ๊บไปนอนเป็นเพื่อน เดี๋ยว อุ้ยตาย เยอะ ปากีก็ไม่มี โอ้ยข้าศึกบุกหน้าหลังเรียบร้อยไป1จะนู่น กดยิกเลย ล่วงกันนะ ไอ้แฮปปี้ไม่ต่อยเลยแฮปปี้อ่ะแฮปปี้ช่วยต่อยเลยดิ ไอแฮปปี้ไปไหนแล้ววะ เนี่ยนั่งเฉยๆเนี่ย ไอแฮปปี้ทรงผมยังฮา ทุกหน่อยครับเลข9 เลข9แล้ว ก้าวเลยครับ จิ๊บพาไปชุบหน่อย โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตามทางเยอะมาก ไปอีก3 นาที ต้องวิ่งสีคิว เอ้ยปันนุ่งพัฒนาแล้วเว้ยลากเยอะแล้วนะเว้ยที่หลังตกใจด้วย โบด้วยลากโบ ป่านหนุ่มไม่มีทุกอาชีพครบแล้วมั้งนะ พี่เจมอีกนานไหม อีก3 นาที อีดอกว่าจะออกไปเอางานให้เพื่อนก่อน10 นาทีได้ปะ ไปดิตอนเนี้ย รอนะ พี่เล่นดาร์มูนอยู่แล้วพี่ยังไม่เล่นเกมหรอกแต่พี่เล่นดาร์มูน ประมาณ ก่อน นั้นแหละเดี๋ยวเคลียร์คือของอะไรก่อน อุ้ยตาย ตายคู่เลย โอ้ยเสียดายเปิดจะจิ๊บ User left your channel. ทองอันเนี้ยจะเอาไงให้เจมส์ประกันเนาะโอเค ขึ้นไปชิปข้างบนหน่อย ตอบเองเลยว่ะ ปลามันไม่นี่ด้วยอ่ะ เอาไปเป็นค่าไว้ให้คนล่างแล้วกันไป ชุบปากข้างบนด้วย เอาไปเป็นค่าไว้ให้คนล่างเขาแล้วกัน หายนอนอยู่เลย ป่านี่ป่าวิ่งอยู่นี่แล้ว เพียสเจนเนี่ยจิ๊บเนี่ย ให้นอนตายข้างบนวะ เอาทองไปแบ่งกันนะพี่เจน เนี่ยฟีด ชีสตาย มาเก็บมาพี่เฟียสพี่เจน จิ๊บเนี่ยไปแบ่งกันไป มันขายได้กี่ตังค์อ่ะ 2M กว่า 3M ถึง เอาไปทำเป็นไว้กล่องแจกสบาย ได้10 กล่องได้ไว้10 กล่องนะ เอาไปซื้อปั๊มนั่นแหละไม่ต้องทำ เจนเอาไปเอาเงินมา
เจ๊เอาไปเงิน เอาทองไปเอาเงินมา ได้ ใครขุดทองเหรอคะ แล้วใครยิงมันวะ ไปขุดทองแล้วว่ะ อะไรอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยปักไอ้สัส เอาเหลือ1 นาทีเท่านั้นนะครับผมจะหมดเวลาแล้วครับผม ป๋าโชว์สัก เครื่องจะดับแล้วเนี่ยเครื่องจะดับแล้วเนี่ย1 นาทีเนี่ย เกมกำลังจะโอเวอร์ เฮ้ยป๋ากูไปโชว์กันกลุ่ม คูณหมดพอดีเลย โอ้ยดีใจตั้งร้านมาทั้งวันขายของได้300,000 มาป๋ามา โอ้ชุดนี้ชุดใหญ่ด้วยว่ะ เนี่ยเจ๊จิ๊บลากมาชุดใหญ่จริง เจ๊จิ๊บนักล่า พี่เฟียสเดี๋ยวขอโลดด้วยนะคะ ครับ เจ๊จิ๊บไปหาที่ลากมาลากได้สบายเนี่ย พี่แซมไปเล่นแล้วมั้งเนี่ย แกไปเล่นดักมูนอยู่ เวลาแล้ว หมดเวลาวาร์ปค่ะ เจนุ่นต้องไปคุ เอา ย การ์ดชุดนี้ให้หมดก่อนหมดเวลาแล้วนะครับผม เจนุ่นต้องไปคุยโทรศัพท์เลย ไม่คุย เนี่ยชุดเนี้ยการ์ดแอมมุด อ้าว มาแล้ว งั้น เนี่ กู ย ลงวาร์ปพอดีเลย วีกลับแล้วอ่ะโบไปดิ โบไปดิโบไปโอ้โหล่วง มอบนนะคะ มองบนครับผมถ่ายรูปร่วมกันหน่อย ชุดนี้ เจอกับตาย ล่วง เป็นการเก็บเลเวลที่ใช้คนเยอะที่สุดในรอบ2 ปี 47%อัพแล้วอ่ะ พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ แชร์กันได้ยัง น่าจะได้บัคเวลอะไรเนี่ย 2.5 พี่แบงค์ก็ขึ้นเยอะอยู่ชั่วโมงเดียวเองป่ะเมื่อกี้ชั่วโมงครึ่งป่ะ เจมาครึ่งชั่วโมงได้มาประมาณ15 เปอร์ เวล 1 อะไร ชั่วโม เว ง ลอะไร ได้มา15 เปอร์เท่ากัน จุกได้15 เปอร์ว่ะ 25 เปอร์ ไม่แต่พูดถึงมันโบไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะเนี่ยไอ้มดเนี่ย ใช่ ตาย เรียบ แต่ ร้ ว่า อย มันปลาแรง อุ้ยถ่ายรูปหน่อยดิเนี่ย เอาถ่ายรูปคนเก็บเวลหน่อยแล้วนานๆจะได้ถ่ายรูปวันที่เอารวมถ่ายรูปหน่อยรูปเร็วถ่ายรูปหน่อยคนเก็บเวลวันนี้ นายนั่งข้างหลังจ้ะ User disconnected from ครับ your channel. ไปด้วย โอ้ยนั่งข้าง แฮปปี้แล้ว ป่าแล้วดรอปนั่งข้างป่าแล้วดรอป โอเคเดี๋ยว เราด้วย เดี๋ยวพิมพ์บอกลาคนที่ดูอยู่นะโอเคนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ ของชาวบ้านเขา ของหนุ่มๆวะ ใช่แล้ว